รู้ปะลูกหรือว่าไม่รู้เพิ่งรู้นี่แหละอาจารย์ก็ให้ทราบโดยพร้อมเพรียงกันเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีติวฟิสิกส์บทที่3และบทที่4สำหรับสอบกลางภาคอาจารย์คะติวกี่โมงนะคะอะไรนะจ๊ะลูกติวกี่โมงฮะเริ่ม4 โมงครึ่งคือเริ่มเปิดห้อง4 โมงครึ่งแต่ว่าติวจริงๆก็คือจะเป็น5 โมงรอให้พวกเราเลิกเรียนอะไรก่อนเข้ามาเนาะส่วนใครที่ติดเรียนอยู่ก็อาจจะเข้าทีหลังก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบันทึกวิดีโอไว้ให้ครั้งนี้คิดว่าการบันทึกวิดีโอในการติวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะไปช่วยดูครั้งที่แล้วแบบเกิดปัญหาก็เลยไม่ได้บันทึกไว้นะครับทีนี้มีคำถามว่าไฟล์อยู่ตรงไหนไฟล์ที่แปลว่าเอกสารนะไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นเราไปตัวใน Microsoft Teams เราใช่ไหมแล้วมันจะมีตัว Main Channel ฮัลโหลทุกคนดูนะใครที่หาเอกสารไม่เจอเนี่ยถ้าอยู่ที่ห้องนี่จะเดินไปที่โต๊ะละคือเอกสารประกอบการเรียนเราจะอยู่ที่ตัว Channel ที่เขียนว่าเอกสารประกอบการเรียนนะครับเห็นไหมคลิกเข้าไปปุ๊บจะเจอเอกสารประกอบการเรียนบทที่3บทที่4ฮัลโหลเจอไหมลูกคนที่ถามตอบอาจารย์ด้วยไปไหนแล้วล่ะคนที่ถามเจอไหมน่าจะเจอแล้วเนาะอาจารย์เช็คชื่ออยู่นะครับตอนนี้เหลือไม่กี่นาทีแล้วกรุณาเข้าไปเช็คอินด้วยเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าตอนนี้เรา recording เรียบร้อยนะครับสมาชิกตอนนี้เหลือกี่ท่านเนาะ66โอ้เยอะอยู่นะเนี่ยเยอะกว่าตอนมาเรียนจริงหรือเปล่าเนี่ยare you ready เสียงดังฟังชัดเนาะนี่ตอบอาจารย์หน่อยครั้งที่แล้วให้ทำอะไรไปบ้างHello นี่หนูเป็นตัวแทนให้อาจารย์หน่อยนิชาลีนิชาลีได้ยินไหมคะแรงและกดนิ้วตั้งแรงและกดนิ้วตั้งค่ะเป็นตัวแทนตอบให้อาจารย์หน่อยเนาะอย่าให้อาจารย์พูดคนเดียวเนาะอาจารย์ไม่ใช่แบบทำพอดแคสต์แล้วจะมาพูดคนเดียวก็จะดูเงียบเหงาสำหรับอาจารย์เองตอบอาจารย์นิดนึงแรงและกฎของนิวตันเนาะซึ่งเป็นบทที่3ออกข้อสอบแน่นอน 100% เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีนี้ขออนุญาตทวนนิดนึงคือวันนี้อาจารย์แพลนไว้ว่านะครับอาจารย์จะเอาตัวทฤษฎีนะครับให้พวกเราไปก่อนอาจจะไม่ได้ follow ตามสไลด์ทั้งหมดนะในบทที่4นะครับคล้ายๆเดิมนะครับแล้วเรามาตะลุยโจทย์กันทีหลังเนาะเอาประมาณนี้ดีกว่าก็คือเอาสูตรที่สำคัญเอาไปใช้นะครับที่จะไปใช้แล้วก็ไปทำโจทย์มาดูกันว่าทบทวนแล้วกันทบทวนเอาหน้านี้แหละหน้านี้นะมาทบทวนกฎของนิวตันมีกี่ข้อครับกฎ3ค่ะของนิวตัน3 ข้อเนาะกฎข้อที่1ก็คือซิกมาf เท่ากับ0ใช่ไหมครับซึ่งไอตัวซิกมา f เราสามารถกระจายเป็นอะไรได้บ้างซิกมา fx เท่ากับ0ไม่ได้ซิกมา f y เท่ากับ0หรือซิกมา f z เท่ากับ0ใช่ไหมครับตัวนี้เงื่อนไขมีอะไรบ้างเงื่อนไขก็คือว่าความเร็วนะครับอาจจะเป็น0แต่ความเร่งเป็น0แน่นอนหรือจำได้ไหมครั้งที่แล้วอาจารย์บอกไปว่าถ้าความเร็วคงที่เกิดอะไรขึ้นความเร่งก็เป็น0เหมือนกันไหมครับเป็นครับ
เป็นเนาะก็จะเป็น0เหมือนกันนะครับคือถ้าไม่เปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับความเร่งก็จะเป็น0ซึ่งบางคนบอกโอ้ยอาจารย์วัตถุอยู่นิ่งอย่างเดียวหรือเปล่ากฎข้อที่1ของนิวตันบอร์แมนเดอร์คือถ้าความเร็วคงที่นั่นหมายความว่า a ก็จะไม่เกิดขึ้นก็ยังอยู่ในกฎข้อที่1ของนิวตันเนาะอันที่2กฎข้อที่2ซิกมา f เท่ากับอะไรครับท่องไว้เลย m a เนาะตรงนี้ท่องไว้เลยท่องด้วยความเข้าใจซิกมา f เท่ากับ ma เพราะงั้นเราก็สามารถกระจายเป็นซิกมา f x เท่ากับ m a x ได้เหมือนกันคือกรณีเนี้ยกฎข้อที่2ก็จะมีความเร่งนะครับซิกมา f อะไร y เท่ากับ m a y ส่วนมากเราจะเจอแค่2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเราไปเรียนวิชาที่สูงกว่านี้ก็จะเจออีกแกนนึงแกน z ซึ่งอาจารย์ยังไม่เขียนดีกว่าอันที่3อันนี้คือต้องตอบได้ละคือยังไงนะลูกกฎข้อที่3ว่าไงครับaction แรงอะไรครับ เท่ากับ reaction ค่ะแรง action เท่ากับแรง reaction แต่ว่าต้องใส่ขนาดให้มันด้วยโอเคเนาะต้องใส่ขนาดให้มันด้วยก็คือว่าขนาดเท่ากันอย่าลืมนะแต่ทำไมครับทิศทางเพราะว่าแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับทิศทางทำไมครับตรงกันข้ามกันทบทวนนะนิดหนึ่งนะครับก็ไม่นิดนะค่อนข้างเยอะเลยนะบางคนลืมไปแล้วโอเคเนาะตัวนี้กด3ข้อคงไม่ได้ถามไม่อธิบายว่ากด3ข้อมีอะไรบ้างแต่ว่าเราจะทบทวนก่อนปูพื้นก่อนเพื่อจะได้ไปทำโจทย์นะครับต่อมามีอะไรอีกที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วจำได้ไหมมีแรงอะไรบ้างที่อาจารย์สอนไปครั้งที่แล้วแรงที่เกี่ยวข้องเอาที่นึกได้หรอกแรงที่เกี่ยวข้องแรงตึงเชือกค่ะแรงตึงเชือกนะครับแรงตึงเชือกนะครับคือเราจะใช้ตัวแทน F เป็นตัว T ย่อมาจากอะไร tension tension ก็คือแรงตึงเชือกเพราะงั้นเรานะครับสามารถบอกได้ว่าเชือก1เส้นนะครับเชือก1เส้นสามารถผูกไว้กับมวลตัวนี้มวล M นะครับถูกแรงดึงนะครับไปด้านขวานะครับเพราะงั้นแรงตึงเชือกตัวนี้จะเป็นค่า T นะครับใน1เส้นทำไมลูก1เส้นแรงตึงเชือกจะมีทำไมครับค่าเดียว1ค่าเท่านั้นนะครับแต่ถ้าไปผูกปมเนี่ยนะก็จะเป็น2ค่าเนาะเพราะงั้นให้จำไว้ว่าแรงตึงเชือกนะครับ1เส้นมีแค่1ค่าอันที่2แรงอะไรอีกแรงต้นแอปเปิลที่มีนิวตันไปนั่งอยู่นะครับเราก็จะรู้ว่าแรงที่เกิดจากอะไรครับฮัลโหลแรงที่เกิดจากค่าโน้มถ่วงของโลกเนาะค่าโน้มถ่วงของโลกก็คือแรง mg นั่นเองเพราะงั้น mg ก็เท่ากับ fg นะครับตัวนี้อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะอันที่3แรงอะไรเวท แรงตั้งฉากโอเคแรงตั้งฉากก็จะมีเหมือนกันเนาะเอาเวทก่อนละกันเวทนะครับจะเท่ากับขนาดของ fg มันก็คือ m คูณกับ g นะครับมี4 normal forceจะนะครับมันก็คือแรงอะไรนะที่อาจารย์บอกไปแรงตั้งฉาก
นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าแรงตั้งฉากนะครับเราจะสามารถเขียนได้ว่าเป็นตัวแรงปฏิกิริยาก็ได้ตัวนี้เนาะซึ่งเราใช้สัญลักษณ์เป็น Fn อันที่5มีแรงอะไรอีกอันที่5ไม่เลยแรงเสียดทานแรงเสียดทานมีกี่ค่านิชาลีแรงเสียดทานมีกี่ค่าครับฮัลโหลแรงเสียดทานจะมีแรงเสียดทานที่เป็นแรงเสียดทานสถิตเนาะสแตติกนะครับซึ่งเราเอาสูตรที่มันนะครับเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดมาใช้จะมีค่าเท่ากับมิวอะไรครับมิว s f n ฮัลโหลตรงนี้ตามทันเนาะอันที่2จะเป็น fk fk คืออะไรครับไม่ใช่ mk นะไม่มีใครนั่งอยู่ mk ใช่ไหมลูก fk แรงเสียดทานอะไรครับแรงเสียดทานจนครับจนก็คือเท่ากับมิว k fn fn คือตัวแรงตั้งฉากตัวนี้อย่าลืมโอเคนะทบทวนนิดนึงแล้วทีนี้อาจารย์เขียนตรงหน้านี้เลยละกันเป็นการทบทวนนะว่าพอไอ้พวกแรงต่างๆพวกนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เราอาจจะต้องรู้ไว้แหละคือเรื่องอะไรครับพื้นเอียงพื้นเอียงพื้นเอียงจำได้ไหมวันนั้นถ้ามวลเราอยู่ตรงนี้เราสามารถเขียนแกนอะไรประกบได้ประกบได้หมดก็คือแกน x กับแกน y เข้าไปแกน x เราอาจจะหันหน้าเรานะครับไปอีกฝ่ายหนึ่งให้แกน x มาแนวนี้แกน y เป็นตัวนี้เพราะงั้นตัวแรง mg นะครับจริงๆอาจารย์ต้องเขียนกึ่งกลางประมาณกึ่งกลางนะครับเราเขียนไว้ตรงนี้ได้ป่ะโอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น mg ท่องไว้เลย mg มุมตัวนี้จากการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์เขาพิสูจน์มาเรียบร้อยซึ่งจริงๆเราสามารถพิสูจน์ได้แต่ไม่พิสูจน์พวกเราดูหรอกจะช้าเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่แต่ใครอยากรู้นะครับนอกรอบก็มาถามได้พิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ได้จากกฎสามเหลี่ยมพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับแตกแรงเข้าแกนจำไว้เลยว่านะครับจำได้ไหมว่าเวลาเราเริ่มทำโจทย์เราทำอะไรนะให้เขียนอะไรครับฟรีบอดี้ไดอะแกรมตัวเนี้ยนะครับฟรีบอดี้ไดอะแกรมเราสามารถที่จะเขียนเพิ่มเข้าไปได้อีกว่า mg ถ้าเกิดว่าเข้ามุมทับมุมเป็นอะไรครับใครตอบได้บ้างทับมุมเป็นฮัลโหลทับมุมเป็นคอสห่างมุมเป็นไซน์ค่ะตรงนี้นะครับอย่าไปท่องว่าโอ้ยอาจารย์ x เป็นคอสเสมอ y เป็นไซน์เสมอบอแมนเดอร์นะครับก็คือตามกฎคณิตศาสตร์พีทาโกรัสนี่แหละก็คือว่าพอพิสูจน์ออกมาเรียบร้อยเนาะก็คือตัวที่เราให้ทับมุมเข้าไปเป็นคอสแล้วก็ห่างมุมเป็นไซน์อันนี้จำไว้ด้วยนะเรื่องพื้นเอียงนะครับพื้นเอียงมีอะไรอีกวันนั้นที่เรียนไปหมดหรือยังจ๊ะวันนี้ส่งกันบ้านเนาะคิดว่าน่าจะเพียงพอในการทำโจทย์ถ้าไม่เพียงพอเดี๋ยวค่อยเสริมเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะลองทำโจทย์นะครับจากเรื่องที่เราเรียนมาครั้งที่แล้วเนาะก็คืออาจารย์ทบทวนไปแล้วพวกสูตรที่จะมาใช้งั้นการทำโจทย์เพราะเราก็ตั้งสตินิดนึงวันนั้นให้ทำโจทย์เป็นซิกมา f เท่ากับ0นะครับทีนี้เรามาดูซิว่าถ้ามันไม่ใช่กฎข้อที่1ละเป็นกฎข้อที่2ของนิวตันเราจะท
ได้หรือไม่โอเคเนาะทุกคนมาที่หน้า21หน้า21เลยลูกได้ยินเสียงกระดาษเสียงอะไรแบบปัดนะครับสไลด์ไปหน้า21ไหมไม่ใช่แบบนั่งกินข้าวอร่อยอีกมือหนึ่งเล่นเกมนะครับอีกตาหนึ่งก็ดูอาจารย์นะครับเพราะงั้นตอนนี้เราโฟกัสกับอาจารย์ก่อนเนาะอย่าคิดว่าอาจารย์เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาทีหลังก็ได้นะครับโอ้ยอาจารย์คิดว่าถ้าคิดแบบนี้นะครับแล้วมันทำได้ก็จะดีนะแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยหรอกดูตอนไหนOne Day Miracle นะครับ One Day Miracle อาจจะไปดูช่วงก่อนสอบ1 คืนซึ่งไม่ทันนะครับพวกฟิสิกส์พวกคณิตศาสตร์มันต้องอาศัยชั่วโมงบินในการดูโจทย์ทำโจทย์เยอะๆนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่3นะครับโจทย์ยังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีคำศัพท์ให้คล้ายๆการสอบครั้งที่1นะครับถามนิดนึงมีใครบ้างที่แบบโอ้ยขนาดมีคำศัพท์ให้แล้วผมยังแปลไม่ได้เลยยกมือขึ้นหน่อย raise your hand มี response อาจารย์นิดนึงแปลไม่ได้เลยอาจารย์โอ้ยมีด้วยเหรอเดี๋ยวนับแป๊บนึงนะโอ้ยแปลไม่ได้เลยคือแปลให้แล้วนะแต่ก็คือเยอะเลยโอเคพร้อมใจกันเนาะยกมือโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคเพราะงั้นอาจารย์จะสอนภาษาอังกฤษการแปลนะครับโจทย์ภาษาอังกฤษที่เป็นโจทย์ฟิสิกส์ให้พวกเรานะครับว่ามีทริคในการแปลอย่างไรในการทำโจทย์เนาะคือเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเนาะเพื่อจับใจความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆมันก็จับใจความสำคัญละหาเมนไอเดียอะไรพวกนี้แต่คือไอ้โจทย์ฟิสิกส์เนี่ยเราดูดีๆว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับมันคืออะไรเอาตรงนั้นเป็นหลักก่อนเอาตรงนั้นเป็นหลักก่อนเนาะคือดูคำถามเขาก่อนคำถามเขาถามอะไรส่วนอีตัวช่วยนิชาลีไฟลิสที่อาจารย์จำชื่อได้นะครับตัวช่วยนะครับก็คือรูปภาพคือฟิสิกส์อาจารย์พยายามออกโจทย์แล้วก็มีรูปภาพประกอบเสมอเนาะเพราะฉะนั้นคือภาพ1ภาพบรรยายได้หลายตัวอักษรเนาะที่เราเคยได้ยินมานะครับเป็นพันตัวอักษรทีนี้ไอ้ภาพตัวนี้จะเป็นตัวอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอีกตัวที่โจทย์ยาวๆเนี้ยบางทีแปลแล้วงงแปลผิดแปลถูกเนี้ยดูภาพประกอบลูกมาดูตรงนี้เลยนะครับทุกคนดูตัวไหนที่เราควรจะแปลอันดับแรกเนาะตัวคำถามเลยลูกดูภาพแล้วดูคำถาม what แปลว่าอะไรนะครับตรงนี้แปลได้แต่อาจารย์ what แปลว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่ามันถามอะไรล่ะทุกคนช่วยกันนะครับ what is the acceleration ซึ่งอีกคำนี้คำว่า acceleration นะครับอาจารย์ยังไงก็ให้คำศัพท์พร้อมคำแปลมันแปลว่าอะไรครับ hello ช่วยอาจารย์ตอบหน่อย response นิดนึงใคร response อาจารย์ให้บวกคะแนนให้ 0.1 คะแนนมาเป็นคะแนนอะไรสักอย่างที่จะบวกให้ไปนะครับอะไรนะคะอาจารย์ acceleration แปลว่าอะไรนะครับ acceleration แปลว่าความเร่งค่ะความเร่งโอเคนะครับมันอยู่ใน record เนาะเพราะงั้นการตอบสนองอาจารย์นะครับก็จะอยู่ใน record อาจารย์สามารถไปดูว่าใครตอบมาใครพูดนะครับได้นะครับเพื่อประกอบในการให้คะแนนนะครับเป็นคะแนน extra คะแนนการมีส่วนร่วมนะครับโอเคแปลว่าความเร่งเดี๋ยวจะไม่จบวันนี้3 ชั่วโมงนะครับความเร่งนะครับin x axis ในมุมแกน x ครับในแกน x เฉยๆพอไม่มุมในแกน x พอแล้วก็คือ a ในแนวแกน x จบอาจารย์ of the park of each situation นะครับบางคนไปงมอยู่กับว่าปักแปลว่าอะไรวะปักตัวนี้แปลว่าอะไรนะครับมันก็คือวัตถุก้อนหนึ่งเนาะใช่ไหมครับวัตถุก้อนหนึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจถ้าแปลไม่ได้จริงๆแต่
แต่จริงๆแปลว่าอะไรครับไฟแช็กปะไม่ขีดไฟนะครับก็เป็นมวลก้อนหนึ่งแล้วกันไม่ต้องไปงมกับอะไรที่เราแปลไม่ได้แล้วมันไม่สำคัญกับที่เราต้องตอบนะครับโอเคก็มาดูว่าฟิกเกอร์นะครับโดยรวมนะครับฟิกเกอร์โชว์ three situation 3 กรณีนะ3 สถานการณ์นะครับมีกี่แรงลูกอันนี้ใครพอแปลได้ก็แปลช่วยกันไปก่อน one or two forces ก็คืออะไรครับมี1แรงแล้วก็มีกี่แรงลูก2 แรงซึ่งดูจากรูปได้เลยรูป A นี่กี่แรง1แรงใช่ไหมครับรูป B กี่แรงลูกมี F1 กับ F2 ถ้าตอบ3แรงนี่อาจารย์จะเสียใจมากเลยนะF1 กับ F2 มีกี่แรงครับ2แรงเนาะ2 แรงครับแล้วรูปที่3รูป C ครับกี่แรงลูกอาจารย์มัน F2 F3 นะ F1 ต้องซ่อนอยู่แน่นอนเลยดูดีๆว่ามีกี่แรงลูก2แรงเนาะใช่ไหมครับตัว C ก็มีแค่2แรงเพราะงั้นดูจากภาพเราจะเห็นชัดนะครับพออ่านแล้วแปลก็งงๆทีนี้คำนี้สำคัญมากหรอกก็บอกว่าไอ้แรง2แรงกับแรง1แรงนั้นนะครับทำไมครับให้วัตถุมันเกิดความเร่งนี่แหละไปตามแนวแกนอะไรครับลูกเรากำลังทำแกนอะไรกันอยู่แกน x เนาะแกน x ครับแกน x นะครับทีเนี้ยตัวที่สำคัญเห็นไหม over frictionless frictionless ใครพอได้ภาษาอังกฤษถ้าใครไม่ได้กรุณาท่องไว้ว่าคำว่า friction แปลว่าการเสียดทานหรือว่าความเสียดทานหรือแปลว่าเสียดทานก็ได้หมดแต่มีคำว่า less เข้ามานะครับless แปลว่าอะไรครับเราเคยได้ยินคำว่า ไม่มีแรงเสียดทานนะครับsugarless ก็คือปราศจากน้ำตาลเนาะเพราะงั้น less แปลว่าปราศจากเพราะงั้นตัวนี้แปลรวมกันก็จะแปลว่าไม่มีแรงเสียดทาน frictionless แปลว่าไม่มีแรงเสียดทานไม่มีแรงเสียดทานก็สบายละไม่มีแรงเสียดทานแสดงว่าแรงเสียดทานเป็น0ไม่มีก็ไม่ต้องคิดไอ้ Fs Fk ของเราที่อาจารย์ให้สุดไปเมื่อสักครู่เนี่ยสบายเลยถ้ามีเมื่อไหร่งานเข้าเนาะงานเข้าล่ะเราจะมีแรงเข้ามาเพิ่มอีก1แรงเป็นแรงเสียดทานเพราะงั้นแล้วอีแรงเสียดทานมันเกี่ยวข้องกับแรงตั้งฉากด้วยเนาะเพราะงั้นงานก็จะงอกขึ้นมาข้อนี้ก็จะสบายเลยนะครับว่าไม่มีแรงเสียดทานแล้วก็สามารถคำนวณได้แบบตรงๆเลยนะครับทุกคนดูเขาบอกว่า in 1D motion 1D motion แปลได้ไหมครับไม่แปลก็ไม่ผิดไม่แปลก็ไม่ได้ทำให้เราทำโจทย์ไม่ได้นะครับจริงๆถ้ามันความหมายของมันคืออะไรครับ 1D motion คือการเคลื่อนที่แบบ1 มิติ1 มิติครับแล้วแกนอะไรด้วยเนี่ยชัดเจนเลยแกนอะไรครับแกน x เนาะthe Planck mass ก็คืออีตัวมวลของไม้ขีดไฟของเรานะครับมีแค่ 0.2 กิโลกรัมมวลเท่ากับ 0.2 กิโลกรัมอาจจะไม่แค่เนาะก็หนักอยู่F1 เท่ากับเท่านั้น4 นิวตัน F2 2 นิวตันนะครับส่วน F3 1 นิวตันนะครับ1 นิวตันทำมุมกับแกน x ชัดเจนเลยรูปภาพนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ผมดูรูปดูรูปแล้วก็แบบไปดูคำถามเลยแล้วกันจริงๆสามารถเริ่มทำได้เลยโอเคเนาะก็สามารถทำโจทย์ได้นะครับ1ดูคำถาม2ดูรูปมันบอกอะไรมาบ้างบางคนที่แบบคือไม่เคยทำโจทย์ฟิสิกส์คณิตศาสตร์มาก่อนเนาะบางทีแบบเราตั้งต้นไม่ถูกจนถึงปัจจุบันจะสอบมิดเทอมแล้วก็ยังตั้งต้นเริ่มต้นไม่ถูกโอเค1คำถามว่าอะไรนะครับมันถามหาอะไร2นะครับดูรูปภาพประกอบจะชัดนะครับดูรูปภาพประกอบจะชัดอันที่3ให้พวกเราเขียนพารามิเตอร์ที่บอกมาอันนี้เหมือนแบบคือพอเข้าใจนะเวลาเราทำสอบอาจารย์รู้เลยว่าบางคนมันเริ่มต้นไม่ถูกไม่รู้จะเขียนอะไรก่อนนะครับงั้นเราเขียนพารามิเตอร์ที่มันบอกมามีอะไรบ้างอันนี้อาจารย์ขอแบบวิธีการทำโจทย์แล้วก็สำหรับคนที่แบบอาจจะเริ่มต้นอะไรไม่ถูกนะครับเพราะงั้น
เราก็เขียนพารามิเตอร์ขึ้นมาก่อน f1 จริงๆมันมีอยู่แล้วนะไม่เขียนก็ไม่ผิดนะครับลูกนะครับf1 เท่ากับเท่าไหร่นะลูกเขียนมาก่อนเลยเขียนให้หมดเพื่อความสบายใจ4นิวตัน f2 เท่ากับ2นิวตันส่วน f3 เท่ากับเท่าไหร่ครับ1นิวตันเขียนมาก่อนอย่างน้อยถ้าเขียนมาตัวเนี้ยแล้วมันเขียนได้แค่เนี้ยยังมีน้ำหมึกเนาะเปลืองค่าน้ำหมึกเรานะครับอาจจะให้ค่าเปลืองค่าน้ำหมึกเราสัก 0.1 คะแนนเซตาบอกมาเท่ากับ30องศาแบบนี้หมดหรือยังตัวแปรที่เขาให้ค่ามาหมดแล้วเนาะทีนี้คำถามกันเลยนะความเร่งก็คือ a ในแนวแกนไหนลูกแกน x แบบนี้แล้วก็เขียนมาแบบนี้ไปต่อนะเขาถามว่าแรงไม่โทษทีความเร่งในแต่ละ situation มันมีกี่ situation 3 situation นะครับ A B C situation นะครับงั้นเราเริ่มจาก situation A ก่อนเอากรณีแรกก่อนมันง่ายมากๆนะครับเราก็ไปดูว่าไอ้กรณีแรกเนี่ยนะครับเป็นยังไงแล้วเข้ากฎที่เท่าไหร่ของนิวตันทุกคนพิมพ์เอาก็ได้นะครับหรือว่าตอบเปิดไมค์ตอบก็ได้อาจารย์ไม่หมายว่าเสียงมันจะตีกัน1 2 3กฎข้อที่ฮัลโหลข้อที่2ครับกฎข้อที่2มีใครตอบกฎข้อที่3บ้างไหมแอคชั่นเท่ากับรีแอคชั่นอาจารย์เนี่ยไม่เนาะมีใครกดมีใครตอบกฎข้อที่1บ้างไหมไม่มีเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ไปลอกมาซึ่งอาจารย์มีสูตรให้อยู่แล้วในหน้าสูตรในตัวข้อสอบเนาะเราก็ไปลอกมาลอกตรงไหนอาจารย์ไปลอกสูตรนี้มาไปเอาสูตรนี้มาซึ่งบางคนท่องได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันเป็นแกนอะไรนะลูกแกนอะไรนะจดถามเมื่อกี้แกน x ใช่ไหมแกน x งั้นเราก็เขียนไปนะครับซิกมา f เท่ากับsituation A เนาะ sigma f เท่ากับ m a x นั่นเองขึ้นไปกันทำเลยเนาะ case A นะครับsituation A นะครับเราเขียนไปว่า sigma f เท่ากับ m a ห้อย x ด้วยทีนี้ตั้งใจฟังอาจารย์อันนี้คือเริ่มจากง่ายๆนะคือไอ้สมการซิกมา f เท่ากับ ma หรือว่ากฎของนิวตันเนี่ยครับมันจะมี2ฝั่งเนาะลูกเห็นไหมคนที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นการทบทวนไปแล้วกันเนาะแต่บางคนที่แบบไม่เข้าใจสมการคณิตศาสตร์จริงๆเราต้องมาดูว่าเฮ้ยไอ้สมการที่มันเขียนว่าเท่ากับฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมันเท่ากับอะไรครับฝั่งขวาเพราะงั้นเราสามารถทำทีละฝั่งได้นะครับทีละฝั่งได้เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะเอาข้อจริงเพราะงั้นตัวเนี้ยเราก็มาดูว่าไอ้ฝั่งซ้ายอาจารย์จะเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายของอาจารย์ก็คือซิกมา f เรามาดูเลยลูกเรามาดูเลยว่ากรณี A ครับ situation A ตรงเนี้ยเรามีกี่แรงช่วยตอบอาจารย์นิดนึง1 แรงครับ1แรงเนาะมีแรงที่ซ่อนอยู่แถวนั้นไหมลูกมีไหมอาจารย์มันซ่อนอยู่คล้ายๆกับไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวงงนะครับไม่มีนะครับมันมีแค่1แรงเพราะฉะนั้นซิกมา f แปลว่าอะไรนะผลรวมใช่ไหมผลรวมของแรงถ้ามันมีแรงเดียวเราก็ใส่ไปแค่1แรงแค่นั้นโอเคไหมครับตัวนี้ก็เป็น F1
ไม่ต้องไปบวก F2 อย่าเพิ่งไปดู B กับ C นะลูกเขาถามทีละเคสทีละกรณีกัน เราก็เขียน F1 ไปมีแค่แรงเดียวด้านซ้ายได้ละเท่ากับM ของเราเท่าไหร่ครับดูเลยครับ M ของเราเท่าไหร่เราได้เขียนไว้ไหมพารามิเตอร์อาจารย์เริ่มเขียน M เท่ากับ 0.2 กิโล 0.2 กิโลกรัมนั่นหมายความว่าเราก็แทนF1 เขียนมาก่อน M A X ต่อเลยเนาะเอาตรงนี้เราก็แทนค่าเข้าไป next station คือการแทนค่าอาจจะดีเลย์ประมาณ1 นาทีนะครับพออาจารย์เขียนไปก็เสียงอาจจะไม่ได้ไปพร้อมนะครับตัวที่เขียนใน iPad แต่ดีเลย์นิดหน่อยพอได้อยู่เพราะงั้นเราก็แทนค่าได้เลย F1 บอกมาไหมฮัลโหลบอกมาไหมลูกบอกมาครับ บอกมาเนาะ F1 บอกมาก็คือมันไปฝั่งไหนนะ F1 ดูด้วยขวาครับฝั่งขวาเนาะคือถ้าเป็นแกนแบบนี้ทุกคนดูตามอาจารย์นะเราสังเกตได้ว่าตัวเวกเตอร์ของเราแรงเป็นเวกเตอร์มีขนาดแล้วก็ทิศทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้ามันเป็นบวก x ทิศทางมาบวก x เราใส่ไปเป็นอะไรครับบวก f1 บวก f1 ก็คือค่าเป็นบวก4 นิวตันตามทันไหมลูกถ้าไม่เป็นบวกอาจารย์ตอบไปรอบคือพอไปบวก x โอเคต่อนะครับ m เท่าไหร่ 0.2 เหลืออะไรครับเหลือ a ห้อย x 4 หารด้วย 0.2 ได้เท่าไหร่ตอบโดยพร้อมเพรียงกันหรือว่าพิมพ์มาก็ได้มาใครไม่กล้าเปิดไมค์ตอบ20ครับ4 หาร 0.2 ก็ได้เท่ากับ20นะครับไม่ต้องกดกันคิดเลขเราก็คิดในใจได้เนาะความเร่งนะครับตัวนี้มีค่าเป็นบวกนะครับบวกตัวนี้บอกถึงอะไรนะครับบอกว่าความเร่งของเราในกรณีที่1ไปทางด้านฝั่งบวก x นั่นเองA นะครับกรณีที่1เท่ากับเท่าไหร่นะลูกบวก20 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ไปทางด้านแกนบวก x นั่นเองตามทันไหมตัวนี้ได้เนาะคิดว่าตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาถ้าออกข้อสอบแบบนี้ทำได้ไหมครับขอดูชื่อสักคนเช็คหน่อยว่ามาไหมบุญยาวีเหมลา Are you there อิมัสกะบุญยาวีจ๊ะบุญยาวีจ๋าแสดงว่ามาแต่ตัวไม่มานะเนี่ยมาเฉพาะในทีมนะครับไม่รู้ตัวไปไหนละถ้ามาส่งเสียงหน่อยครับใครอีกคนหนึ่งนิชารีน่าจะยังอยู่เนาะทีนี้ชินกิจ2โอเคมาโอเคสุ่มเลือกเนาะสุ่มดูว่าใครแบบแค่นะครับออนไลน์เข้ามาแต่ว่าจิตวิญญาณไม่อยู่ในนี้ปัณวิทย์กรุณา raise your hand ปัณวิทย์ซ่องเนี่ยรู้ละว่าโอเคมาเพื่อนสกิดว่ามึงกรุณาแบบมาตอบอาจารย์หน่อยโอเคเคสที่2ทุกคนดูไปต่อเนาะเคสที่2มีกี่แรงลูกเคส B 2 แรงครับ2 แรงใครนะที่ตอบอาจารย์เนี่ยบอกชื่อหน่อยลูกธนัทธิวัฒน์จันทร์ทรัพย์ครับโอเค
ดีมากโอเคเดี๋ยวอาจารย์ plus คะแนนให้นะเรียนห้องอาจารย์ใช่ไหม ใช่ครับผม โอเคนึกว่ามาจากอีกห้องอาจารย์สุรัตน์แล้วก็มาตอบนะครับสรุปคือห้องนี้ไม่มีใครสอบอาจารย์ดีแล้วลูกกรณีที่2ทุกคนเขียน free body diagram ให้อาจารย์กันจริงๆมันเขียนแล้วปะจริงๆตัวนี้เรียกว่า free body diagram แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนสรุปก็ไม่ต้องเขียนมีกี่แรงลูก 2 ครับ 2 แรงF1 กับ F2 F1 เขียนไปเลย F1 เป็นบวกหรือเป็นลบเขียนตามอาจารย์ไปหนึ่งเป็นบวกครับ เป็นบวก ทำไม ครั เป็ บ นบวกเพราะว่าไปทางด้าน ไปทางขวาครับ ขวาบวก x บวก F2 แล้วลูก ไปทางลบครับ ก็เป็น F2 เสร็จเครื่องหมายลบข้างหน้ามัน ตรงนี้ใครตามไม่ทันบ้างหนูจะรู้ได้ไงล่ะคะอาจารย์ว่าไหนเป็นบวกเป็นลบโอ้ยถ้าถามแบบนี้อาจารย์จะไปตีมือเลยนะคือบวก x ทางด้านนี้ลบ x เนาะแกนเราเรียนมาละแกนมี2ฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบแค่นั้นเองโอเคไปต่อ m ax m เท่าเดิมเขียนไปก็ m a เขายังหา ax เนาะกรณีที่2นะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าเลยลูกไม่มีอะไรยากนะครับจำเป็นต้องแตกแรงไหมจำเป็นต้องแตกแรงไหมลูก ไม่ครับ คำถามจะแตกแรงเมื่อไหร่เข้าแกนแตกแรงเข้าแกนเมื่อไหร่ถ้าตอบตัวเนี้ยตอบตัวเองไม่ได้ว่าอาจารย์หนูจะแตกแรงเมื่อไหร่คะถ้าตอบตัวนี้ไม่ได้หนูจะตกฟิสิกส์นะลูกแตกทำไมอาจารย์โอเคเนาะการแตกแรงจะแตกก็ต่อเมื่อทำไมครับเมื่อแรงมันไม่ได้ทับเกณฑ์ยกตัวอย่างสมมติอยู่ตรงนี้สมมติว่า F อยู่ตัวนี้ F4 สมมตินะครับเพราะงั้นตัวเนี้ยเราถึงจะแตกแรงเข้าแกนทำไมต้องแตกแรงเข้าแกนเพราะว่าเราจะง่ายต่อการคำนวณพอคิดเข้าทีละแกนx y นะครับซึ่งเป็นระบบคณิตศาสตร์เนาะที่เราเรียนมามันก็จะทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นถามว่าไม่แตกแรงได้ไหมนะครับจริงๆก็ได้นะแต่มันก็จะยากกว่านี้นะครับโอเคเนาะมันก็ทำให้ simplify ให้มันง่ายกว่าเดิมไปต่อตอบได้แล้วนะว่าทำไมต้องแตกแรงหรือไม่แตกแรงนะครับอันนี้มันทับแกนก็เลยไม่แตกแทนค่าได้เลยลูกF2 ไม่ใช่ F1 เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้4 ครับ 4นะครับกลับไปดูนิดนึงเผื่อจำไม่ได้นะครับซึ่งอาจารย์นี่แหละจำไม่ได้C เป็นบวก F2 เป็น -2 ครับ -2 เขียนไว้แบบนี้นะไม่ใช่ลบ2นะลูกเพราะว่าไอ้ตัวลบก็คือบ่งบอกว่ามันคือลบแกน x แล้วเท่ากับ m 0.2 ax คำตอบสุดฮอตไม่ใช่คำตอบสุดท้ายย้ายข้างนิดนึงอย่างงงนะ2หารด้วย 0.2 ตอบได้พร้อมเพรียงกันคิดในใจห้ามกดเครื่องคิดเลขคำตอบเท่าไหร่ได้10นะมั่นใจไหมไปละมั่นใจลูกคณิตศาสตร์เราต้องมั่นใจเป็นบวกหรือเป็นลบลูกฮัลโหล บวกครับ เป็นบวกค่ะ บวกบอกถึงอะไรไม่ใช่มีคุณแม่มาตอบแทนนะคุณแม่ก็เรียนวิศวะมาไปเรียนวิทยาศาสตร์มาปุ๊บนะครับเราจะให้คุณแม่มาสอบแทนเราไม่ได้นะลูกเนาะใครที่นั่งอยู่กับแม่นะครับ10 เมตรต่ออะไรครับวินาทีกำลังซ่อมตอนนี้เราก็ตอบไปได้ละเขียนนิดนึงว่าความเร่งเราไปด้านไหนลูกสมมติว่าอาจารย์บอกว่าเขียนทิศทางหน่อยความเร่งไปด้านไหนนะไปด้าน ไปทางขวา ขวามือแน่นอนก็เป็นบวก ax ซึ่งเท่ากับ10 เมตรต่อวินาทีกำลังซ่อมกำลังสองด้วยนะอย่าลืมโอเคเนาะค่อยๆทำไปนะครับเพราะฉะนั้นไปกรณีที่3เลยลูกเอาละกรณีที่3กรณีที่3นะครับเขาจริงๆตัวนี้ก็คือ free body diagram เขียนมาเรียบร้อยแต่
ถ้ามันไม่ทับแกนเราทำยังไงนะอาจารย์บอกมาสักครู่ให้แตกแรงเข้าแกนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น F3 ของเรานะครับ F3 ของเราแตกแรงเข้าแกนปุ๊บอาจารย์เขียนไปเลยแกนทับไปเลยทับไปเลยเขาไม่เขียนให้เราเขียนให้เพิ่มแต่ว่าเราไม่ใช้แต่เขียนไปก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับแต่อย่างงงนะพอเขียนไปปุ๊บอาจารย์หนูงงค่ะก็ไม่ใช่เขาถามแกนอะไรอย่างเดียวนะลูกในข้อนี้ only แกน x ครับ axis แกน x แกน y ก็อย่าไปสนใจมันแกน y ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเขาถามเราค่อยไปสนนะครับเขาถามเราค่อยไปตอบเราจะตอบไม่ตอบเราอย่าตอบอะไรนะเราต้องตอบให้ตรงคำถามอย่าตอบไม่ตรงคำถามแตกแรงเข้าแกนเราสนใจเฉพาะแกน x เราก็เขียนมาเลยลูกแกน x ของเราทับมุมเป็นตอบพร้อมเพรียงกันเลยนะครับตอบในใจก็ได้นะครับพิมพ์มาก็ได้ทับมุมเป็นใครนะที่เจออาจารย์เป็นคอร์สค่ะที่เจออาจารย์เมื่อวานที่บอกผมเข้าเรียนแน่นอนครับอาจารย์นะคนอีสานน่ะนะนะอยู่ไหมลูกชื่ออะไรนะเราอยู่ครับ โอ้ยเนาะทับมุมเป็นอย่างลูกทับมุมเป็นคอร์สหรือเป็นซ้ายทับมุมเป็นคอร์สครับโอเคเก่งมากนะครับจื่อไว้ด้วยนะท่องไว้ด้วยถ้างงทำไมเป็นคอร์สอาจารย์ท่องไปก่อนว่ามันทับมุมเป็นคอร์สเพราะงั้นทับมุมเป็นคอร์สเราก็จะเอาอะไรครับขนาดของแรง F3x เขียนแบบนี้นะเขียนตามอาจารย์ลูกอย่าเพิ่งสงสัยเยอะมันถูกอยู่ละนะครับถ้าใครแบบสงสัยทุกอย่างเลยสงสัยจนไปต่อไม่ได้ก็เขียนตามอาจารย์ไปก่อน F3 ห้อย x ก็คือหมายความว่าไปตามแนวแกน x นั่นเองนะครับวันนี้เกิน3 ชั่วโมงแน่นอนเลยนะครับไม่เป็นไรทุกคนอาจารย์มีพลังสอนพวกเรานะครับ F3x เท่ากับขนาดของ F3 เท่าไหร่เนาะ F3 เขาเขียนไปกัน F3 cos theta เห็นไหมซึ่ง F3x ของเราเท่ากับ F3 cos theta บางคนบอกหนูแทนค่าไปได้เลยไหมคะอาจารย์แทนไปเลย F3 เขามาให้มาเท่าไหร่ลูก1 ครับ 1 ค่ะ 1โอเคเราก็เขียนไปก็เขียน1ไปแค่นั้นเองวงเล็บไปหรือไม่วงเล็บก็ได้1คูณกับคอสมุมเขาบอกมาไหมบอกมาเนาะบอกมาแล้วก็ลอกเลยลูกเท่าไหร่30อยู่ไหนถูกละ30 องศาครับใช่ดีเลย1คอส30นะครับอย่าเพิ่งคิดนะอาจารย์หนูทำมือก่อนไม่ต้องลูกมีเครื่องคิดเลขใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะเอาเครื่องคิดเลขที่แบบของจริงด้วยนะมีเครื่องคิดเลขปลอมมาละบาทซื้อ300-400นะครับกดประมาณ3ครั้งพังนะครับก็อย่าแบบประหยัดขนาดนั้นเลยลูกนะครับมันมีละมีบางคนที่แบบกดเครื่องคิดเลขแล้วเครื่องคิดเลขพังพอมาดูอีกทีโอ้ยรุ่นเดียวครับเพื่อนๆซื้อนี่แหละแต่ว่าทำไมครับราคาถูกกว่าของปลอมนะครับไม่รู้ประเทศไหนผลิตต่อนะครับเรากดให้เลขเอาลูกอย่าเพิ่งคิดนะครับจะช้าในห้องสอบต้องจัดการเวลาให้ได้ใช้กฎข้อที่อะไรของนิวตันลูกมาเท่ากับ max มาเลยเขียนมาถ้าเป็นอาจารย์ให้1 คะแนนตรวจข้อนี้เขียนสูตรมาให้อาจารย์ได้1 คะแนนเต็ม10โอเคคือจริงเขียนสูตรปุ๊บเราไปต่อได้เลยเรามาดูฝั่งซ้ายมีอะไรบ้างลูกง่ายมากเลยฝั่งซ้ายเอาเฉพาะแกน x นะไม่สนใจแกน y ไม่เอามันเป็น0นะครับเพราะเขียนไว้ไม่ต้องไปสนใจมันเขาถามแกน x เอาเฉพาะแกน x มีอะไรบ้างอะไรเป็นบวกเขียนไป f3x เป็นบวกเพราะว่าไปตามแนวแกน x f2 เป็นลบเพราะว่าตามแนวแกนลบ x ฝั่งขวา m เราก็เขียนไป a เราก็เขียนไปแบบนี้เ
ขียนตามเหมือนอาจารย์ว่าไม่ยากเนาะพวกเราเขียนได้เนาะ f3 x3 x มาจากไหนล่ะครับก็มาจากตัวนี้ใช่ไหมครับเห็นพวกเราบอกว่าอาจารย์แบบเน้นการทำโจทย์หน่อยอาจารย์พยายามเน้นทำโจทย์อธิบายแบบละเอียดเนาะเดี๋ยวโจทย์ข้อนี้จะทำโจทย์อีกข้อหนึ่งแล้วก็เราจะไปบทที่4กันนะครับบทที่4อาจารย์จะเน้นเลยเรื่องไหนที่แบบเอาไปใช้แล้วก็จะออกข้อสอบเนาะบางเรื่องอาจจะต้องสคิปก็คือแบบไม่ต้องเรียนนะครับเดี๋ยวจะลกสมองเกิดไม่ดับมันจะเยอะเกินไปไม่ได้ลกสมองแต่มันจะเยอะเกินไปงั้น f3 x ก็แทนค่าได้เลยลูกเป็น f3 อะไรครับคอสเซตเขียนไปเป็นแล้วเขียนเนี่ยไม่เท่ากับลบ f2 ก็เขียนไปเท่ากับ m a x โอเคเนาะแทนค่า next station คือแทนค่า f3 เท่ากับเท่าไหร่1 cos 30ลบ f2 เมื่อกี้เท่าไหร่นะ f2 ดูนิดนึงจำไม่ได้2ครับ2ครับ m 0.2 ax ย้ายข้างนะครับใครคิดด้วยหัวได้แล้วก็คิดได้ตรงกับเลขนะครับอาจารย์ก็จะชูหกพวกเรานะครับแสดงว่าเป็นคณิตศาสตร์คณิตคิดเร็วนะครับแต่ว่าถ้าคิดไม่เร็วขนาดนั้นด้วยหัวนะครับกดเครื่องคิดเลขลูกกดเลยลูกมา1 คอสได้ 4.33 ครับ ให้ตัวแทนเอา lady first หนูผู้หญิงได้เท่าไหร่นะลูกเมื่อกี้ หนูได้-5.67 ค่ะผู้ชายได้เท่าไหร่ ผมลืม-2ครับอาจารย์ครับขอโทษครับแสดงว่าชื่ออะไรนะหนูผู้หญิงลูกชยานิทัศนาวงศ์ค่ะโอเคอาจารย์จะจำไว้นะครับจำไม่ได้หรอกครั้งนี้ก็ให้เรคคอร์ดไว้นะครับให้ตัววิดีโอบันทึกชื่อเราไว้อาจารย์จะได้ไปบวกคะแนนเพิ่มไม่ได้ถูกไหมคนอื่นคิดตามอาจารย์ไหมลูกอย่าเบลอเหมือนนั่งเรียนในห้องใหญ่นะลูกแบบอาจารย์ได้-5.67 ครับโอเคเก่งมากหน่วยเป็นอุ้ยตายละเบลอ ms กำลัง2ครับเบลออาจารย์จะเบลอเองแล้วเนี่ยเมตรต่อวินาทีกำลัง2นั่นเองลบหมายความหมายความว่าอย่างไรลบลบหมายความว่ายังไงมันไปทางซ้ายครับไปทางด้านซ้ายครับความเร่งไปด้านซ้ายนั่นเองลบบ่งบอกถึงว่ามันไปทางด้านแกนไหนลบแกนลบ x นั่นเองว่าใครมาสกะตอบว่าให้หรือเอลบก็จะตอบว่าให้นะครับก็จะเป็นความเร่งที่ไปฝั่งแกนลบ x นั่นเองบอกไปอีกในหนึ่งนะครับใครอยากรู้ว่าทำไมอาจารย์ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะอาจารย์แสดงว่า f2 ชนะ f3 x นั่นเองตามทันไหมถ้าในทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมลูกไม่ใช่เอาใหม่ต้องเป็น f2 ทำไมครับมากกว่า f3x เมื่อกี้พูดถูกแล้วหรือเปล่านะครับมันก็เลยทำไมครับให้ค่าที่ออกมาเป็นลบนั่นเองก็เลยไปฝั่งลบตรงนี้ใครไม่เคลียร์บ้างยกมือขึ้นใครแบบเข้าใจประมาณ 99.99% กรุณา raise your hand หน่อยส่งอีโมจิมาก็ได้ react มาก็ได้โอ้ยดีใจมากนะครับคนที่3จากกี่คนเนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูตรงไหนคนนะหาไม่เจอคนเข้าร่วมฟังอาจารย์กี่คนวะเนี่ยทำไมมันหาไม่เจอวะเนี่ยช่างมันเถอะนะครับส่วนมากเข้าใจเนาะข้อสอบแบบนี้ทำได้ไหมไม่ง่ายขนาดนี้หรอกนะครับไปต่อเพราะนี้เป็นพื้นฐาน
ตรงนี้ถ้าเราเข้าใจเราจะไปต่อได้กดหัวใจให้อาจารย์นะครับวันแม่นะครับไม่ใช่วาเลนไทน์นะครับแต่ก็หัวใจได้เนาะเดี๋ยวนะ ตัวอย่างนี้จริงๆตัวอย่างนี้โอ้โหหัวใจมากันเต็มไปหมดนะครับเพื่อคะแนนเนาะทำได้ทุกอย่างแล้วลูกนะครับโอเคตัวอย่างที่ 4เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับตัวอย่างที่อาจารย์ให้ทำเป็นควิซนะครับทุกคนพร้อมกับข้อนี้ไหมจริงๆอาจารย์อยากจะสอนพื้นเอียงด้วยเอาตัวนี้ก่อนดีตัดหนึ่งนะลูกพื้นเอียงตัวไหนสอนมา2 ข้อมันนี่แหละมาเอาให้คล่องก่อนมาข้อนี้ Hello ทุกคนเอาตัวอย่างที่ 5นะข้อนี้ความยากง่ายนะครับเหมาะแก่การออกข้อสอบข้อเมื่อกี้ง่ายไปไม่ออกข้อสอบคือมันง่ายแล้วมันไม่สามารถวัดคนที่เก่งกับคนที่ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยยังไม่ออกข้อเมื่อกี้แต่ข้อนี้วัดได้โอเคนะทุกคนตั้งสติข้อนี้นะมีแรงตึงเชือกมีแรงตึงเชือกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีแรงเสียดทานไหมจ๊ะดูนิดนึงทุกคนดูตั้งสติดูรูปประกอบ frictionless โอเคถ้าเป็นให้หาเขาเรียกว่าให้เล่นเกมหาคำศัพท์เนาะที่ซ่อนที่อยู่ในแบบให้หาคำศัพท์นะครับใครเร็วก็จะได้คะแนนนะครับเราอาจจะไม่ทันเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนคำว่า frictionless นะครับเป็นตัวบอกว่าไม่มีแรงเสียดทาน1เราสบายใจเป็น1ข้อแล้วว่าโอเคไม่ต้องคิด fs หรือก็ fk ที่เป็นแรงเสียดทานเนาะต่อนะมาอันดับแรกอาจารย์บอกว่าไงนะ1หาคำถามก่อนว่ามันถามอะไรทุกคนดูมันถามว่าอะไรครับใครตอบได้บ้างไปดูข้างล่างเลย2ประโยคสุดท้าย2บรรทัดสุดท้ายไฟล์ Hello ไฟล์แปลว่าอะไรครับครับ ความเร่งค่ะไฟล์นะบางคนบอกว่าอาจารย์ผมได้ยินนะครับแต่คำว่าไฟล์นะครับเพื่อนพูดกับผมบ่อยนะครับไม่ใช่นะลูกคนละไฟล์กันไฟล์นี้แปลว่าหาหาตัวนี้ก็คือความหมายของมันคือคำนวณนะเล่นทุกครั้งเนาะไฟล์เนี่ยนะเล่นมุกทุกครั้งว่าเราไม่ได้ไปหาอาจารย์ A อยู่ตรงไหนเนี่ยไปหานะครับเดินไปหาไม่ใช่นะลูกคือหาความเร่งของกล่องอะไรลูกกล่องอะไรครับ acceleration เนี่ยยังจำได้ไหมเมื่อกี้คำเดียวกันแปลว่าอะไรครับ Hello ความเร่งครับ ความเร่ความเร่งค่ะ ของอะไรลูกบล็อก ของกล่อง S ที่ ก็ S คือกล่อง ค่ะ ใช่แสดงว่ามีการเคลื่อนที่ไหมเดามีครับ ถ้าไม่มีคงไม่เร่งเนาะถ้าไม่มีคงไม่เกิดความเร็วคงไม่เกิดความเร่งหรอกแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็วแล้วเกิดความเร่งแน่นอนโอเคได้ละข้อ A ถามความเร่งความเร่งของอะไรลูกของกล่อง ของกล่อง S ครับ กล่อง S อาจารย์เขียนย่อเป็นตัวท้องอาจารย์ร้องแล้วลูกมันเที่ยงมันบ่าย 2แล้วใช่ไหมเพิ่งกินข้าวไปตอนประมาณ10 โมงทำไมท้องร้องแล้วเนี่ยคือถ้าอาจารย์กินข้าวไปด้วยสอนไปด้วยก็จะไม่เหมาะเนาะแต่ถ้าพวกเรากินข้าวไปด้วยเรียนไปด้วยอาจารย์ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นเนาะมันก็ทำได้นะครับ โอเคมาความเร่งของกล่อง S สักครู่นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็เขียนไปต่อข้อ B เอาให้หมดก่อนลูกความเร่งของอะไรด้วย กล่อง H ค่ะ H กล่อง H ชุข้อ B ความเร่งของกล่อง H กล่อง H อยู่ไหนอยู่ข้างล่างนะครับอันที่ 3ข้อ C ถามอะไรครับ tension ถามความเค แร รี ง ยด ตึงเชือกครับ นะครับ tension เพิ่งพูดไปตอนต้นข้าวว่ามันคือแรงตึงเชือก
แล้วก็ทำไปเราก็เขียนไปแบบนี้โอเคเนาะกี่คำถามลูก3 คำถามเนี่ยเอาอันนี้มาขึ้นมาก่อนเลยว่ามันถามอะไรบ้างปุ๊บทีนี้มาดูกันไปดูโจทย์the block S with mass m ใหญ่เท่ากับ 3.3 เราก็เขียนไปเลยว่า m parameter เนาะ parameter คือตัวแปรที่เขาบอกมาก็จะมีอะไรบ้างมีคำถามไหมลูกวรภาสยกมือเมื่อกี้นะครับนะ m ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่นะลูกเขียนไป 3.3 แล้วเขียนไปก่อนบางทีไปหาในโจทย์แล้วตาลายหาไม่เจอเขียนไปก่อนลูกมีอะไรอีกที่บอกมา m เล็ก 2.1 กิโลกรัมปึ๊บมีอะไรอีกฮัลโหลหมดแล้วเนาะหมดแล้วใช่ไหมตัวแปรที่เขาบอกมานะครับ หมดแล้ว เรามาดูนะครับเขาบอกว่ามวล m ใหญ่นะครับทุกคนมาช่วยกันแปลแบบอย่างรวดเร็วเนาะเพราะว่าเรามีคีย์เวิร์ดละมีคีย์แบบตัวที่เราจะเอาไปใช้ในการคำนวณแล้วนะครับที่อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วก็เรารู้แล้วว่าคำถามมันคืออะไรนะครับเพราะงั้นตัวอื่นเป็นตัวประกอบละเขาบอกว่า free to move along the horizontal frictionless surface ก็คือ m ตัวเนี้ยเคลื่อนที่ไปตามแนวแกน x แบบอิสระเลยโดยไม่มีอะไรครับแรงเสียดทานนี่สบายละ no อะไรครับ fs กับ fk ก็สบายถ้ามีค่อยคิดแต่เขาบอกว่าไม่มีก็ไม่ต้องคิดให้เปลืองสมองนะครับเขาบอกว่ามัน connect to a cord แปลว่าอะไรครับเชือกนะครับเชือกตัวนี้นะครับ that wraps over the frictionless polar คืออะไรครับไปคล้องอยู่กับตัวไหนคล้องกับลอกรอเรือนะไม่ใช่รอลิงนะครับรอลิงนะคือลอกกันบ้าน to a second block H with mass m เล็กเท่ากับ 2.1 กิโลกรัมชัดเจนเนาะเราเขียนไปแล้วก็คือผูกติดกับอะไรลูกมวล m เล็กอันนี้แปลให้เข้าใจนะครับไม่ใช่ยิ่งแปลยิ่งงงละThe cord and pulley have negligible masses นะครับตัวนี้ลูกถ้าแปลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปล่อยหัวมันนะครับพอมันมีคำที่บอกว่า frictionless negligible เนี่ย negligible mass เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องของมวลให้มองว่านะครับตัวรอกของเราเป็นมวลนะครับมวลเบาก็คือไม่ต้องคิดนะครับค่าหนึ่งซึ่งเราจะเรียนกันต่อไปเนาะอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับนี่จะเป็นมวลเบาไม่คิดมวลตรงรอกไม่คิดมวลตรงรอกอันนี้จบไปเลยแค่นั้นแล้วมีอะไรพาดคล้องกับรอกตรงนั้นก็คือเชือกเนาะเชือกนะครับซึ่งเชือกมันก็จะมีแรงตึงเชือกใช่ไหมครับจนทำให้วัตถุทำไมลูกมวล H เล็ก M เล็ก H ของเราเนี่ย for slide block S ตกไปด้านไหนลูกสไลด์ไปด้านไหนตอบพร้อมกัน the right ไปทางด้านไหนลูกขวาครับด้านขวาขวาคือ M ใหญ่มาด้านขวาเขียนไปโอเคไหมสไลด์ไปด้านขวาส่วน M เล็กไปด้านขวาไม่ลูกหรือว่าลงข้างล่าง M เล็กตามเซนส์ของเราลงข้างล่างครับลงข้างล่างเนาะต้องมาด้านนี้อันนี้ทิศทางการเคลื่อนที่โอเคเนาะซึ่งนะครับทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือทิศทางของความเร่งตัวเดียวกันเราเขียนไปเลยปึ๊บอันนี้สำคัญมากๆและกรุณาตั้งใจฟังใครที่ใจลอยเมอลอยอยู่ตอนนี้นะครับกรุณาเงยหน้าขึ้นมาฟังแล้วก็ขยับหูฟังดีๆให้ได้ยินชัดเจน
ถามก่อนเดี๋ยวจะบอกเฉลยสองมวลนี้มีความเร่งเท่ากันไหมถ้าใครตอบว่าอาจารย์เท่ากันให้กด1ใครตอบว่าไม่เท่ากันให้กด2กดมาหน่อยมีตัวแชทไหมแชทบ็อกซ์กดเข้ามาหน่อยฮัลโหลกดมา1เท่ากัน2ไม่เท่ากันอุ้ยตอบ2กันหมดเลยเหรอ โอ้ไม่ก็นะครับ2ก็ไม่เท่ากัน1คือเท่ากันนะมีตัวแทนหน่อยได้ไหม0เดี๋ยวโดนเลยใครเนี่ยธนทรฉันถาม0ด้วยเหรอโอเคมันเรคคอร์ดเนาะเดี๋ยวจะว่าอาจารย์ดุเกินนะครับทำไมตอบ2ทำไมตอบ1กรุณาจำไว้ด้วยกรุณาให้คำตอบให้เหตุผลอาจารย์ด้วยอินทัสทำไมตอบ1ลูกทุกคนนะครับลองนึกภาพตามฟังอาจารย์นะครับคือไอ้2ก้อนเนี่ยมันผูกติดด้วยเชือกเนาะนะครับผูกติดด้วยเชือกนะครับเหมือนนะครับอันนี้จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมนะครับเหมือนนะครับตัวเนี้ยเรานึกภาพของเราว่าตอนที่เราอยู่บนรถบัสหรือว่ารถยนต์ก็ได้ลูกรถยนต์ก็เป็นวัตถุชิ้นหนึ่งส่วนเราก็เป็นมวลคนหนึ่งใช่ไหมครับเวลาเราเคลื่อนที่ไปพร้อมรถยนต์หรือไม่ก็นั่งอยู่บนรถบัสเราว่าความเร็วกับความเร่งของเราเท่ากันไหมตอบหน่อยเท่ากันครับเท่ากันนะครับเท่ากันเนาะเพราะงั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้2ก้อนเนี่ยนะเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยนะเวลามันขยับตัวนี้ขยับปุ๊บตัวนี้ก็จะขยับตามเราจะมอง2ก้อนนะครับในเชือกตึงเชือกเดียวกันเนี่ยนะครับมองเป็นระบบเดียวกันเก็ตไหมมองเป็นระบบเดียวกันเป็นสิ่งที่มันเอามารวมกันเพราะงั้นถ้ามอง2อันเนี่ยเป็น1ระบบเดียวกันคล้ายๆกับ1ระบบในรถที่เรานั่งอยู่บนรถเนาะเพราะฉะนั้นความเร่งทั้ง2อันทั้ง2ก้อนนี้จะมีค่าเท่ากันหรือเราบอกว่าอาจารย์มันไปด้วยกันมันดึงไปด้วยกันโอเคเนาะมันดึงไปด้วยกันดึงอะไรอาจารย์ดึงมวลเนี่ยมวล m เล็กนะดึงมวล m ใหญ่นะตามแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงแบบด้วยนะครับ Fg เนี่ยให้ลงไปข้างล่างด้วยกันพอคำว่าด้วยกันเนี่ยเก็ตเนาะคำว่าด้วยกันความเร่ง2ก้อนนี้จะมีค่าเท่ากันคำตอบเป็นเลข1หรือเลข2ลูกสรุปฮัลโหล1ครับเป็นเลข1โอเคเนาะเป็นเลข1นะก็คือมีค่าความเร่งเท่ากันโอเคนะเพราะฉะนั้นเราได้ AS เราก็จะได้ AH ด้วยตามทันไหมโอเคเพราะงั้นเรามาเริ่มหากันเลยดีกว่าคือทุกคนตั้งสติถ้ามันมีมวล2ก้อนแบบนี้เราสามารถแยกนะอาจารย์เขาใช้คำว่าสามารถแยกคิดทีละก้อนได้แล้วเอา2อันนี้มาแก้สมการ2ก้อนนี้มาแก้สมการโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแยกคิดที่ m ใหญ่ก่อนเลยลูก
ทุกคนตามอาจารย์มาให้ทันนะ เราจะคิดก้อนนี้ก่อนก้อน M ใหญ่ก้อน M ใหญ่ทุกคนดูเอาก้อนนี้ก่อนถามว่าคิดก้อนเล็กก่อนได้ไหมได้ไหมครับก้อนเล็กก็ได้เหมือนกันเอาก้อนไหนก่อนดีอาจารย์ให้ก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นก้อนใหญ่ทุกคนมาดูฟรีบอดี้ไดอะแกรมก้อนใหญ่ไปหน้าถัดไปเลยลูกหน้าถัดไปเรียบร้อยนะครับอันดับแรกเขียนอะไรครับก้อนใหญ่ฟรีบอดี้ไดอะแกรมเขาเขียนมาให้เราครบหรือยังหน้านี้ฮัลโหลครบไม่ครบตอบว่าครบกับไม่ครบแค่นั้นเงียบใครคิดว่าอาจารย์เขาเขียนมาให้เราละเรียบร้อยกด1ต้องเขียนเพิ่มกด2ต้องเขียนเพิ่มกด2โอเคเขียนอะไรเพิ่มดีลูกคนที่ตอบ2เขียนอะไรเพิ่มดีคนที่ตอบ2นะครับเขียนอะไรเพิ่มดีนิชาลีหนูเขียนอะไรเพิ่มลูกกด2ตอบอาจารย์ได้ด้วยนะอันเนี้ยเราจะทำก้อนนี้ก่อนใช่ไหมลูกเปลี่ยนใจกด1เลยอาจารย์ถามแบบเหมือนถามแบบชี้นำมาเนาะว่าจริงๆนะครับมันจะมีอีกตัวแปรหนึ่งนะครับเราสามารถเขียนได้นะครับจริงๆคำว่า free body diagram ก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุมันก็จบแล้วเนาะแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุแต่ตัวหนึ่งนะครับเราสามารถเขียนเพิ่มคำตอบคือว่าจริงๆก็คือครบแล้วนะ free body diagram แต่อีกตัวหนึ่งที่ควรจะเขียนเพื่อให้เข้าสมการกฎข้อที่2ของนิวตันเราควรจะเขียนความเร่งเข้ามาด้วยใช่ไหมความเร่งตรงนี้ความเร่งของอะไรครับกล่อง S ไปด้านไหนไปด้านขวาตามทันไหมคิดกล่อง M ใหญ่ก่อนมาสูตรอะไรครับที่จะมาใช้กับกล่อง M ใหญ่กฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันทุกคนช่วยอาจารย์ตอบหน่อยข้อที่2ครับข้อที่2แน่นอนนะครับแล้วก็เขียนไปข้อที่2ก็คือซิกมา F เท่ากับ M A ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับทุกคนดูนะเราเขียนซิกมา F เท่ากับ MA นะครับก็จริงๆตอนนี้เราสามารถเขียนเป็นแกนอะไรได้แกนอะไรครับตามนี้เลยตามที่เราเห็นก็คือแกนอะไรครับแกน y ครับโอ้ยเนาะอาจารย์เขียนทนโทษอยู่ขนาดนั้นนะครับมันเคลื่อนที่ไปตามแนวแกนไหนลูกรูปซ้ายลูกไม่ใช่รูปขวาแกน x ครับไปตามแกน x เนาะเพราะงั้นเราก็คิดเฉพาะตามแนวแกน x ตามอะไรลูกตามความเร่งความเร่งไปทางด้านแนวแกน x เข้าใจไหมมีแรงอะไรบ้างที่นะครับกระทำต่อมวลก้อนนี้ในแนวแกน x ฮัลโหลแรงตึงเชือกครับมีแรงเดียวปะอาจารย์มันมี FG ด้วยนี่มันมีแรงตั้งฉากด้วยนี่แรงปฏิกิริยาเอามาไหมลูกคำถามไม่ว่าเอาครับอาจารย์มันให้มาแล้วหนูต้องเอาค่ะ
ใครบอกว่าไม่เอาครับอาจารย์เพราะว่ามันคือแกน x อย่างเดียวก็คือความเร่งไปทางด้านแนวแกน x ตามการเคลื่อนที่เอาไงดีนะครับเอาหรือไม่เอาลูกไฟล์ ไม่เอาครับ โอเค ไม่เอา ไม่ควรเอามาเกี่ยวข้องนะลูกดูจากตรงไหนดูจากความเร่งนะครับความเร่งที่เคลื่อนที่ไปตามแนวแกน x ตัวนี้เพราะงั้นเราคิดเฉพาะแกน x มีกี่แรงอะไรนะที่ดึงไปลูกแรง t คือ แรงตึงเชือกครับ ทุกคนอย่าเพิ่งสติหรือว่าสมาธิหลุดนะการใส่เครื่องหมายสำคัญมากๆการใส่เครื่องหมายบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นเราดูนะโน้ตไปเลยลูกว่าถ้าจดไปอันนี้สำคัญดอกจันไว้ประมาณ200ดอกก็ได้นะครับสำคัญมากๆถ้าแรงนะครับถ้าแรงนะตัวนี้นะครับถ้าแรงไปทิศทางเดียวกับ a หรือว่าความเร่งเราให้เป็นค่าบวกเอาตามนี้ไปก่อนเอาตามนี้ไปก่อนอาจารย์ทำไมล่ะอาจารย์ทำไมมันถึงได้เป็นบวกล่ะเพราะว่าคือความเร่งเนาะคือมันเร่งไปด้านไหนแสดงว่าแรงอีฝั่งนั้นจะชนะอันนี้อาจจะทำให้งงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแรงทางฝั่งนั้นจะชนะทำให้เกิดความเร่งไปทางด้านนั้นๆค่าที่ออกมา a ก็เลยออกมาเป็นค่าบวกตามทันไหมตัวเนี้ยถ้าไม่ทันไม่เป็นไรถ้าไม่ทันเอาตัวนี้ก่อนแรงทิศทางเดียวกับอะไรครับความเร่งเราให้เป็นค่าอะไรนะลูกค่าบวกแรงนี้สามารถเป็นได้แรงตึงเชือกนะครับแรงน้ำหนักได้หมดนะครับพวกนี้ถ้าแรงทิศทางแรง F ก็ได้นะครับทิศทางเดียวกับ A ความเร่งเราจะให้เป็นค่าบวกโอเคเพราะงั้น T ตรงเนี้ยT ตรงเนี้ยเป็นบวกหรือเป็นลบลูกบวกครับ เพราะ ทิศทางไปตามความเร่งครับ ตามความเร่งอันเนี้ยตอบแบบนี้ถูกเนาะแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์มันไปทางด้านบวก x ได้ไหมก็ถือว่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าถูกได้เหมือนกันก็คือไปทางด้านบวก x เราก็จะให้เป็นบวก x บวก t ให้เป็นบวกตามทิศทางของแกน x นะครับแต่ว่าเราก็ต้องกำหนดทิศทางแบบนั้นให้เหมือนกันเพราะงั้นพักตรงนี้ไปก่อนนะพักไอ้ตัวที่แบบเป็นไปตามแกนนะแต่ว่าให้เอาว่าถ้าแรงอย่าเพิ่งงงนะลูกถ้าแรงไปทิศทางเดียวกับ a นะครับเราจะให้เป็นค่าบวกเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเหตุผลว่าทำไมนะครับเพราะนะครับเราก็จะไม่ใช่เพราะเราจะคำนวณเลยลูกว่า t ของเราตัวนี้ก็จะเป็นค่าบวกแล้วมีกี่แรงลูกมีแค่1แรง m แทนค่ากระป๋า a ของเราก็คือ a s a ห้อย s หมดหรือยังลูกฮัลโหลหมดหรือยังก้อนแรกหมดหรือยัง หมดแล้วครับ หมดแล้วเนาะรู้อะไรบ้าง
ทีรู้ไหมไม่รู้ติดไปทีไม่รู้ติดไปเอ็มรู้ไหม3.3 รู้ครับ เอ็มใหญ่3.3 หน่วยเป็นกิโลกรัมไม่ต้องใส่หน่วยมาตรงนี้นะลูกแต่ว่าดูก่อนว่าหน่วยมันเป็นอะไรเราแทนค่ากันไปเลยแล้วก็ a s 2ตัวแปร1สมการใครแก้ค่าหาค่าไม่ใช่แก้ค่านะแก้ค่าหาค่า t หรือค่า a ได้บ้างยกมือขึ้นแก้ได้ไหมเราคิดว่าแก้ได้ไหมแก้สมการทางคณิตศาสตร์เราหาค่า t หรือไม่ก็ค่า a ได้ไม่ได้ลูกตอบหน่อยได้ไม่ได้ถ้าได้เราจะเป็นล้มล้างกฎคณิตศาสตร์ของโลกเลยนะลูก2ตัวแปรไม่ทราบค่านะครับแล้ว1ตัวแปรทราบค่า1สมการเราหาค่าได้แบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะโอเคเนาะให้เป็นสมการที่1เห็นไหมมันมีความยากง่ายที่จะออกข้อสอบได้ต่อคิดก้อนที่2ก้อนที่2มาก้อนที่2ก็คือก้อน m เล็กมวลบล็อก h ชุดนะครับฟรีบอดี้ไดอะแกรมมีอะไรบ้างตามนั้นเลยแต่เพิ่มตัวนี้มานิดนึงถ้าเป็นกรณีที่มีความเร่งเพิ่มอะไรเข้าไปลูก a ลงหรือว่า a ขึ้นลูก ลง A ทิศลงครับ ทิศลงเนาะ a ตรงนี้เป็นความเร่งของกล่อง h ชุดซึ่งอาจารย์บอกว่าแล้วนะเมื่อกี้ความเร่งในระบบเดียวกันที่กันที่ไปพร้อมกันมันจะมีค่าทำไมลงเท่ากันโอเคเนาะตัวนี้จดไปด้วยมาเรามาเขียนต่อปึ๊บมาดูมาดูตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นซิกมาเอฟอะไรหรอกถ้าเราดูจากแกนซิกมาเอฟกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันฮัลโหลไปไหนละกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันครับมีตัวแทนตอบไหมข้อที่2ครับ ข้อที่2เหมือนเดิมเนาะก็คือซิกมาf เราสามารถเขียนได้ว่าซิกมานะครับ fy เท่ากับ m นะครับ ay ตัวนี้แต่ว่า ay ตัวนี้ก็คือจะเป็น a อะไรครับ ah ah ได้เนาะทีนี้มาดูแรงทางด้านซ้ายมีกี่แรงลูกตอบให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยฮัลโหล มี2แรงครับ มี2แรงมี2แรงเนาะโอเคทีนี้สำคัญมากตัวนี้คืออะไรลูกถ้าแรงไปที่ทางเดียวกับ a ความเร่งจะเป็นค่าถ้าแรงไปที่ทางเดียวกับ a เราจะให้ค่าเป็นบวกให้แรงมีค่าเป็นบวกนะครับถ้าแรงไปที่ทางเดียวกับ a นะครับก็คือความเร่งเนาะจะมีค่าเป็นบวกจะมีค่าเป็นบวกจะมีค่าเป็นค่าบวกช่างมันได้เหมือนกันความหมายเดียวกันแสดงว่ามี2แรงตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบลูก
mg เป็นบวกแล้วก็อันนั้น tension เป็นลบครับ ถูกต้อง ตามอาจารย์ทันไหมคนอื่น ตามเพื่อนทันไหม มันก็คือตัวนี้ แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ ครับ ในแนวแกน y ตรงเนี้ยก็จะมีแรง Fg หรือว่า mg ปึ๊บ เขียนไปเลย เป็นบวก ตัวไหนเป็นลบ P ครับ แรงตึงเชือก เราเขียนแบบนี้ได้ไหม ย้ายข้างแทนค่าก่อนก็ได้มาแทนค่าก่อนก็ได้นะครับ ก็คือมวลตัวเนี้ยเราใช้เป็นมวลของกล่อง H ใช่ไหมครับ ก็เป็นมวล M เล็กนั่นหมายความว่านะครับเราสามารถที่จะย้ายข้างนะครับ เพื่อหาค่า t ก็ได้นะครับงั้นเราก็จะได้เป็นโอเคจำย้ายข้างเป็นย้ายข้างเป็นเดี๋ยวนะเอาเป็นที่ทุกคนจะสับสนนะลบ t เท่ากับ m นะครับ ah ลบ mg ย้ายข้างไปเพราะฉะนั้นถ้าเอาลบคูณทั้งสมการก็จะได้เป็นอะไรครับเป็น t เท่ากับลบ m ah บวก mg ดึงตัวร่วมไหมดึงตัวร่วมต่อไปเป็นการนะครับคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับก็จะได้เป็นลบไม่ต้องเอาลบออกมาดึง m ออกมาดึง m ออกมาลบก็จะกลายเป็นลบ a หรือว่า g ลบ ah ก็ได้เท่ากับ t ขอย้ายตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงเพราะงั้นเราก็จะได้เป็น m เล็กของเราเท่าไหร่ครับลูก m เล็กของเราเท่าไหร่ 2.1 ครับ 2.1 แล้วก็แทน t เท่ากับ 2.1 g ลบ ah รู้อะไรบ้าง รู้ค่า g เนาะ as กับ ah ฉุกมีค่าเท่ากันเพราะงั้นเราสามารถแก้สมการหาค่า t ได้ไหมได้ไหมลูก ได้ครับ ได้เนาะจริงๆเอา t 2 อันเนี้ยคือแรงตึงเชือกที่อาจารย์พยายามบอกพวกเราว่าแรงตึงเชือก1เส้นมีกี่ค่านะครับฮัลโหลแรงตึงเชือกมีกี่ค่า1เส้น 1 ค่ามีค่าเดียวครับ ก็คือมี1ค่าเพราะงั้นเราก็จับเลยลูกเอา2สมการมาเท่ากันสมการที่1กับสมการที่2มาเท่ากันเลยลูก 3.3a นะครับเขียนไป 3.3a นะครับเท่ากับ 2.1 คูณกับ 9.81 ลบ a นะครับอันนี้คือ2สมการจับมาเท่ากันทีนี้ช่วยอาจารย์คิดหน่อยว่ามันได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่มา
ฮัลโหลคิดเลยหรอกได้ A มีใครได้ A บ้างละอันนี้เป็นคณิตศาสตร์เนาะเราก็กระจายเข้าไปนะครับงั้นเราก็จะได้ค่า A ออกมา1ค่าตรงนี้คงไม่สอนเนาะว่าการคูณเข้าไปในวงเล็บต้องคูณอะไรยังไงเราควรจะคูณได้ละนะครับใครคิดคำตอบ A ออกมาได้ละฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลให้1คะแนนมาใครได้คำตอบที่ถูกต้องคิดเร็วและได้คำตอบที่ถูกต้องขอดื่มน้ำแป๊บนึงเสียงเริ่มหายละเราไม่มีเบรกนะลูกอาจจะเบรกตัวเองเนี่ยอาจารย์จะเบรกตัวเองนิดนึงไปดื่มน้ำและไปปัสสาวะนะครับไม่ใช่ไปดื่มน้ำปัสสาวะมีใครคำนวณ A มาให้อาจารย์หน่อยเร็วอย่าบอกนะคำนวณไม่ได้ล้มกระดานเลิกสอนแล้ววะเนี่ยใครคิดตามอยู่บ้างยกมือขึ้นใครแบบนั่งระเหยลอยซ้ายอาจารย์หนูสติหลุดไปแล้วค่ะมีไหมจ้าลูกจะมาหลุดอะไรตอนนี้ล่ะลูกเพิ่งยังเริ่มต้นเองนะอันนี้คือการเริ่มต้นนะลูกไหนบอกว่าอยากให้ทำโจทย์เยอะๆเนี่ยอาจารย์ก็เร่งทำโจทย์ของเราแล้วเนี่ยอธิบายอย่างละเอียดแล้วเนี่ยงั้นคงสอนบท4ไปละช่วยคำนวณหน่อยหนุ่มผู้ชายเมื่อกี้ซื้ออะไรนะเราA ได้3.815หรือเปล่าครับอาจารย์3.811 3.811หรือเปล่าสรุปเอากันอะไรกันแน่3.811ครับผมไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์ได้ผมได้3.815ครับคนอื่นล่ะได้เท่าใดลูกหนู ผมได้ ได้ 3.815หนูได้6.24ค่ะโอ้ยไม่เป็นไรดีคิดดีแล้วที่คิดเมื่อกี้อาจารย์ขอตัดนะตัดออกไปเดี๋ยวจะไปอันคัทนะไปคัทไม่ใช่อันคัทหนูได้6คนอื่นมีคำตอบอื่นไหมลูกมีใครผมได้มากกว่านี้ หนูได้เท่านิชลี ครับ ค่ะ ผมได้6.24เราเป็นประเทศประชาธิปไตยเนาะเพราะงั้นนะเราควรจะเอาเสียงข้างมากนะครับ ไม่ใช่นะครับเอาคำตอบที่ถูกต้องมากกว่านะครับก็คือถ้ามันได้ กดกันเลขแล้วถูกต้องก็เอาตามนั้นได้เท่าไหร่นะสรุป6 จุดเท่าไหร่6 จุด 24ป่ะเชื่อไปก่อนมาเดี๋ยวอาจารย์จะใช้ตัวช่วยแป๊บหนึ่งมีใครได้คำตอบอื่นไหมลูกอาจารย์นะคะอาจารย์คะอันนี้ อาจารย์ได้กดเครื่องคิดเลขไหมคะไม่ได้กดเป็นเลขหนูว่าหนูน่าจะกดผิดค่ะเธออาจารย์หนูลืมกระจายหนูลืมกระจาย 2.1 ไปค่ะจริงๆมันได้ 3.815 ใช่ไหมน่าจะได้เหมือนกับเพื่อนค่ะผมได้3.815ครับอาจารย์ถูกก็เก่งแค่ลูกเนาะเป็นคนแรกที่คิดถูกอาจารย์10 บวกคะแนนให้เด้อครับผมคนอื่นต้องบอกชื่อไหมครับอาจารย์ชื่อได้อยู่เสียงแบบนี้ผู้ใดสิจำบ่ได้แล้วลูกครับแป๊บนึงนะมีคนได้คำตอบอย่างอื่นไหมลูกเดี๋ยวอาจารย์จะมีอะไรช่วยกำลังก่อนเพื่อนก็เรียกอาจารย์ไม่ได้เตรียมไม่แถวนี้นะครับพวกเรานี่นะเรียนกับอาจารย์แล้วมันจะมาอาศัยให้อาจารย์คำนวณอย่างเดียวให้ทั้งหมดไม่ได้นะลูกงั้นเราก็ไม่ได้เรียนรู้ไปพร้อมอาจารย์ได้ตรงกันไหมฮัลโหลคนอื่น3 จุดเท่าไหร่ครับ3.15 ค่ะ3.8 ออกมาเป็นค่าบวกใช่ไหมค่าบวกเนาะมันได้ค่าบวกอยู่แล้ว
เพราะงั้น เราก็จะได้คำตอบ ถูกต้องจ้ะเจมินายช่วยอาจารย์ไว้หนูเข้าห้องสอบหนูใช้เจมินายไม่ได้หนูกดแค่คิดเลขแต่ตอนนี้แค่สอนอาจารย์ใช้เจมินายช่วยคำตอบที่ถูกต้องเราได้1 คะแนนอาจารย์บวกให้เลยอาจารย์ดีใจมากที่เราคำนวณถูกเฮ้ยลูก 3.815 เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้ะเก่งมากต่อมันถามอะไรนะ A แล้วก็อะไรอีกลูกฮัลโหลอย่าบอกนะสติหลุดอาจารย์มันถามอะไรหนูก็ไม่รู้หนูจดตามอาจารย์อย่างเดียวถามอะไรลูกอีกอันหนึ่งไปดูมี3 P คำถามนะถามอะไรลูก T เนาะแรงตึงเชือกใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ ปึ๊บแรงตึงเชือกเพราะฉะนั้น AS ไม่ใช่ AS นะ AS กับ AH ชัวร์มีค่าเท่ากันหนูตอบไปแล้วคือ 3.815 มันคือขนาดของความเร่งหนูก็ตอบไปแบบนี้ได้คำตอบ2 คำตอบละข้อ A กับข้อ B ส่วนข้อ C มันจะไปยากอะไรล่ะ T อันเนี้ยถ้ากดเครื่องเลขไม่ถูกนี้อาจารย์จะเลิกสอนเลย T เท่ากับเท่าไหร่เอาสมการแรก 3.3a ตรงเนี้ยตรงตัวเลย 3.3 คูณอะไรลูก 3.815 หนูกดลูกถ้ากดตัวนี้ผิดนะครับก็เลิกเรียนกันเลยไปกลับบ้านใครกลับบ้านมันไม่ใช่เลิกเฉยอาจจะอยู่ที่บ้านนะอยู่ที่หอมาหนูเมื่อกี้หนูกดผิดหนูผู้หญิงชื่ออะไรนะอาจารย์จำชื่อนิชาลีก็ได้เอานิชาลีได้อะไรทีเงียบได้12.589ค่ะ 12.589ตัดได้ไหม12.59ปัดไว้ก่อนเอา2 ตำแหน่งไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งดูเลขนัยสำคัญได้เลยคิดได้ถูกก่อน12.59คนอื่นนะตรงกันไหม ตรงกันครั เท่า บ กันครับ เท่ากันหน่วยเป็นอะไรลูกถ้าตอบไม่ได้อาจารย์จะสอนต่ออีก1 ตัวอย่างถ้าตอบได้จะไปเรื่องงานและพลังงานละ นิวตันครับ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยนะครับพวกนี้มีโจทย์เยอะให้ทำนะครับก็คือตอนที่ติวเพราะงั้นนะครับเรื่องพื้นเอียงอาจจะเอาไว้พรุ่งนี้เนาะที่เป็นรุ่นพี่ติวนะครับแต่ถ้าวันนี้เหลือถ้าเวลาเหลือนะครับอาจจะให้พวกเราทำควิซเพิ่มอีก การบ้านส่ง ติวห้องไหนครับอาจารย์ โอ้ยเนาะพูดไปแล้วผมมาช้าครับ 4501ลงไปไหนมาทำไมถึง ผมไปโรงพยาบาลมาครับ เป็นอย่างลูก ไปขอใบรับรองแพทย์มา จะไปใส่ลูกเป็นอะไร ก็ไปยื่นมอยครับ ผมยังไม่เอาไปยื่นเขาเลยครับ ไปขอไปซื้อมาใช่ไหมป่วยจริง ใช่ครับก็เลยมาช้าครับ อะไรนะไปซื้อใบรับรองแพทย์มาเหรอ ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลมาครับ ก็เลยมาช้าครับ เป็นอะไรอะครับ ก็ผมจะเอาไปยื่นมอยครับ ผมยังไม่เอาไปให้เขาเลยครับ ที่ป่วยเป็นอะไรทำไมถึงขอใบรับรองแพทย์ ไม่ครับไปยื่นวันมอบตัวครับ ผมยังไม่เอาไปให้เขาไปตรวจ5 โรคครับใบรับรองแพทย์ครับ เข้าใจละโอเค ก็เดี๋ยวไปบทที่4เลยแล้วกันเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวอาจารย์จะมาตะลุยโจทย์ต่อนะครับ ให้เวลาเบรกนะครับให้ออกจากห้องก่อนได้นะครับ แล้วมาเจอกันบทที่4เวลาจะเบรกกี่นาทีลูกไม่ใช่อยู่ที่มหาลัยนะไม่แบบอาจารย์ขอครึ่งชั่วโมงไปกินข้าวไม่ได้แล้วลูกเอากี่นาทีดีไม่ใช่ see you next week นะ see เอา you ถึง3 โมงเลยค่ะ บ่าย 3 โมงฮะได้นะครับเดี๋ยวเจอกันบ่าย 3 โมง 15.00
จะมีเช็คชื่ออีกรอบถ้าออกจากห้องก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เช็คอินอีกรอบเนาะเป็นการเช็คอินรอบที่2โอเคไหมเพราะงั้น แต่อาจารย์ยังไม่ได้กดปิดเรคคอร์ดเลยนะ แต่ว่าจะปิดไมค์เดี๋ยวอาจารย์จะไปกินน้ำไปอะไรแถวนี้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะงั้นใครจะนะครับเบรกไปทำธุระส่วนตัวก็ได้ภายใน10 นาที see you at บ่าย 3โอเคจ้ะ
โอเค ทุกคนกลับมาหรือยัง ค่ะมาแล้วค่ะ แชร์หน้าจอก่อน วันนี้ยาวๆเลยเนาะสักประมาณ5 โมงไหวไหมลูกถ้าถึง5 โมงไหวไหม ไม่ไหวไม่ไหว จ้ารีบตอบเลยเนาะไม่ไหวพยายามจะให้จบภายใน4 โมงครึ่งเราควรจะเป็นห่วงอาจารย์นะว่าอาจารย์จะไหวหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ไหวนะลูกเราแค่ฟังอย่างเดียวใช่ไหมต่อ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้มันเรคคอร์ดอยู่ใช่ไหมมันเรคคอร์ดอยู่หรือเปล่าสักครู่โอเคนะครับทุกคนเปลี่ยนสไลด์เปลี่ยนชีตมาบทที่4ณบัดนาวเลยนะครับตอนนี้จะเป็นอีกบทหนึ่งที่จะออกข้อสอบเนาะซึ่งน้ำหนักก็จะมีค่าเท่ากันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เก็บกี่เปอร์เซ็นต์วะ20%ครั้งแรกเราสอบไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับลูก10%ใช่ไหมใครได้คะแนนเท่าไหร่10%อันนี้กลางภาค20ก่อนปลายภาค20แล้วก็ปลายภาคอีก30รวมกันเป็น80พอดีเพราะงั้นอันนี้ก็สำคัญเนาะในการที่จะสอบ2 บทนะครับคะแนนเยอะขึ้นมาแล้วนะการสอบครั้งแรกได้เท่าไหร่ก็แก้อะไรไม่ได้ละก็ปล่อยมันไปเนาะบทที่4ว่าด้วยเรื่องของ work and energy นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ เอาสูตรที่สำคัญเนาะลอกตามอาจารย์แล้วไปใช้เลยลูกเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดว่าที่มาของสูตรอะไรยังไงอีกรอบเรื่อง work และ energy work แปลว่าอะไรนะครับ work แปลว่าอะไรครับงานค่ะ งาน energy แปลว่า พลังงานค่ะ พลังงานเพราะงั้นหน้าถัดไปทุกคนจดตามอาจารย์เลยนะครับงานคืออะไรลูกในฟิสิกส์อย่าบอกนะงานคือเงินฮัลโหลงานจดไปเลยครับงานคือแรงคูณกับระยะทางเอาใหม่เอาเป็นภาษาไทยกันแรงคูณกับระยะทางนี่คือความหมายของงานในทางฟิสิกส์แต่นะครับถ้าเป็นสูตรที่เราจะใช้ทุกคนจดตามงานเราก็ใช้ตัวย่อเป็นตัว W เนี่ยเท่ากับ F แรงเนาะเมื่อกี้เรียนมาแล้วทั้งบทบทที่3แรงนะครับคูณมีหลายแบบคูณแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าคูณแบบดอทพอได้ยินคำว่าดอทเนาะไม่ใช่ดอท ลูกดอท D นะครับอันนี้ก็จะเบลอไปละดอท D F ดอท D แรงดอทกับ D แรงคืออะไรแรงก็คือแรง F คือแรง D ใครตอบได้บ้างคืออะไรครับฮัลโหล ระยะทางครับ D ตัวนี้จะเป็นการกระจัดจำได้ใช่ไหม displacement การเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเคลื่อนที่แบบเส้นอะไรครับเส้นตรงเราเรียกว่าการกระจัดเก็ตไหมลูก x1 x2
เมื่อกี้ปากกาอาจารย์เริ่มแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วเราเรียกว่าการกระจัดเดี๋ยวว่าตรงนี้เราให้เป็นค่าดีก็ได้ตามทันนะเพราะฉะนั้นงานนิยามของมันก็คือแรงดอทกับการกระจัดตามไม่ทันทีนี้การดอทคืออะไรเราเคยเรียนปรับพื้นฐานแล้วเนาะปรับพื้นฐานการดอทเวกเตอร์จดตามไปนะทุกคนจดตามอาจารย์ไปการดอทเวกเตอร์นะครับคือนะครับถ้าเรามีเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b a ดอทกับ b นะครับสูตรของมันก็คือขนาดของ a คูณขนาดของ b cos เซตาตรงนี้คุ้นไหมคุ้นไหมลูกสมมติว่าเรามีเวกเตอร์2อันตัวนี้เป็นเวกเตอร์ a ตัวนี้เป็นเวกเตอร์ b มุมที่ทำกันระหว่างเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b นะครับคือมุมเซตาเราสามารถนะครับใช้นะครับสูตรนี้ a ดอท b เท่ากับขนาดของ a คูณขนาดของ b cos เซตามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สูตรของงานเราก็สามารถเขียนได้ว่า f ดอท d กลายเป็นอะไรลูกขนาดของ f คูณขนาดของอะไรครับ d cos เซตาเพิ่มเข้าไปตอนนี้ตามทันไหมหรือเราเขียนแบบง่ายๆนะครับก็คือ f d cos เซตาก็ได้แถวบ้านอาจารย์ฝนจะตกละแถวบ้านเราฝนตกก็ยังลงฟ้าครึ้มเนี่ยใครอยู่แถวมหาลัยบ้างอยู่หอฝนตกไม่ลง แถวมอก็ฝนใกล้ตกแล้วค่ะ ใกล้แล้วโอเคคงไฟไม่ดับเนาะถ้าไฟดับที่ห้องอาจารย์อีกก็โอเวอร์ละเกมโอเวอร์คงไม่ได้เรียนกันละนะครับช่วยกันภาวนาว่าอย่าให้ไฟดับนะครับ เราจะได้เรียนให้จบนะครับ จะได้ความรู้ไปใช้สอบได้อย่างเต็มที่โอเคส่วนนี้ดอกจันไว้ลบ3 ดอกกลับมานะเอาตัวและก็สติกลับมาก่อนงานเท่ากับ f ดอทกับ d เท่ากับ fd cos เซตามุมเซตาคือมุมระหว่าง f กับ d นั่นเองทีนี้ก่อนไปดูมุมระหว่าง f กับ d ทุกคนดูตัวนี้กันการดอทกันนะครับอันนี้เรื่องเวกเตอร์ขอเท้าความมีใครเรียนปรับพื้นฐานกับอาจารย์บ้างยกมือขึ้น raise your hand แล้วอาจารย์สอนเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องที่อาจารย์สอนไปเรื่องเวกเตอร์เนาะเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าฉันจะกลับมาถามพวกเธอนะว่าตอนเรียนเทอม1เนี่ยนะเรียนเวกเตอร์แล้วเข้าใจไหมแล้วจำได้ไหมมาทดสอบว่าใครเรียนแล้วเข้าใจแล้วทำแล้วจำได้หรือเปล่าการดอทเวกเตอร์สมมติเรามีเวกเตอร์ a เท่ากับa เท่ากับ axi บวก ayj บวก azk ใช่ไหมครับ b เท่ากับ bxi บวก byj ไม่ใช่ byd นะลูก bzk การดอทกันเราสามารถทำได้2ฝั่งใครที่ไม่เคยเรียนกรุณาตั้งใจณบัดนาว a ดอท d ดอท b ฝั่งซ้ายปึ๊บทุกคนสำคัญมากย้ำอีกแล้วว่าสำคัญมาก a ดอท b ฝั่งซ้ายสามารถหาได้อย่างนี้เอาตัว ax สัมประสิทธิ์หน้าแต่ละแกนมาทำกัน
ทำกันก็คือมาคูณกัน ก็จะได้เป็น ax บวก bx ห้องอาจารย์มืดอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปเปิดไฟแป๊บฝนใกล้ตกแล้วลูกฝั่งนู้นมืดมาแล้วฝั่งนู้นน่าจะตกละฝั่งนั้นต่อนะ ax คูณกับ bx ay ไม่ต้องเอา i มาไม่ต้องเอา j มาเอาเสาปศก็คือสามสิทธิ์มา ay คูณกับอะไรครับ by ตามทันไหมแล้วก็ az คูณกับ bz นี่ทวนนะลูกย้ำว่าเขียนไปกลัวไม่รู้ว่าทวนถ้านะครับใครที่เพิ่งเรียนนะครับก็นี่แหละเอาสูตรนี้ไปใช้ ax คูณ bx a dot b เนาะบวก ay คูณ by แล้วก็บวก az คูณกับ bz เรื่องการหาขนาดไม่สอนแล้วทุกคนน่าจะเข้าใจว่าหาขนาดหาอย่างไรโอเคเนาะเพราะฉะนั้นยังไม่เข้าเรื่องงานนะลูกอาจารย์เข้าเวกเตอร์ก่อนตัวอย่างที่0เรื่องเวกเตอร์ช่วยกันให้เวลาประมาณครึ่งนาทีในการคิดสมมุติอาจารย์มีเวกเตอร์แรงเท่ากับ 2i บวก 2j เวกเตอร์การกระจัดเราให้เป็นเวกเตอร์ d เท่ากับ 1i ปกติไม่เขียนแต่อาจารย์เขียนให้พวกเราเห็นตัวเลขลบ 2j ถามตัวนี้เราจงหา f dot กับ d ครึ่งนาทีในการคิดขอคำตอบตอบได้คะแนน-2ป่ะครับคิดในใจหรือว่าเขียนแล้วก็คิดนะเมื่อกี้หนุ่มผู้ชายคิดในใจครับคิดในใจคิดในใจถ้าถูกก็โอเคแต่ถ้าคิดในใจไม่ได้ก็คนอื่นให้คำตอบเท่าไหร่หรอกไม่ใช่ให้คำตอบได้คำตอบเท่าไหร่ไม่ใช่ประมวลเนาะเอาอะไรคูณกับอะไรลูกตั้งสติเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของแกนแต่ละแกน i ก็คืออะไรลูกยูนิตเวกเตอร์ของแกน x นะครับง่ายๆก็คือว่าเราก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือตัวเลขข้างหน้ามันมาคูณกันได้เลย2คูณกับอะไรครับลูกคูณกับ1ค่ะแล้วก็เขียนไปตามกันเลยบวกใช่ไหมตัวนี้ก็บวกไปต่อ j กับ j คูณกันเอาตัวเลขข้างหน้ามาคูณ2คูณกับลบ2ตรงนี้ใครตามไม่ทันบ้างเอาอะไรมาคูณกันอาจารย์นี่ไงสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเอาเครื่องหมายมันมาด้วยถ้ามีบวกก็มาถ้ามีลบก็มาด้วยเพราะงั้นเมื่อกี้ไอ้หนุ่มที่ตอบคิดในใจเมื่อกี้ถูกไหมลูก2คูณ1ได้2คูณลบ2ได้ฮัลโหลลบ4ครับเพราะงั้น2ลบ2ได้เท่าไหร่ลูกลบ2ครับก็จะได้ลบ2นี่คือผลของการดอทระหว่าง f กับ d ตัวอย่างที่0ตามทันไหมโอเคเนาะตรงนี้จำไว้ด้วยเอาไปใช้เรื่องของการดอทเวกเตอร์ใครที่เคยเรียนมาแล้วก็ถือว่าเป็นการทวนใครที่ยังไม่ได้เรียนก็นี่แหละเอาความรู้ใหม่เข้าไปเนาะได้นะเพราะงั้นคือเอามาใช้ยังไงต่ออาจารย์ก็จะเอามาใช้ในตัว f ดอทกับ d ตัวนี้แล้วได้ค่าอะไรลูกได้ค่าอะไรครับก็เรากำลังหาอะไรกันอยู่นะกำลังเรียนอะไรกันอยู่ค่าของงานนั่นเองโอเคเนาะมาละฝนนะครับงานก็คือจะได้สูตร f ดอทกับ d
เพราะเราได้ยินเสียงฝนไหมหรือว่ามันตัดเสียงได้ยินไหมลูกภาวนาว่าอย่าให้ไฟดับเนาะถ้าไฟดับก็เดี๋ยวกลางคืนนัดสอนต่อถ้าไฟมันมานะ โอเคสูตรนี้ f เท่ากับw เท่ากับ f ดอทกับ d ซึ่งมันคือ fd cos เซตาดอกจันไม่3 ดอกเดี๋ยวไปดูโจทย์ว่าจะยังไงต่อนะครับทีนี้นะครับเรื่อง work และkinetic energy นะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์กันเนาะอันนี้อาจารย์ขอข้ามไปแล้วกันว่าคือพลังงานนะครับสามารถเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบของงานนะครับก็ได้นะครับพลังงานไม่ได้สูญหายอันนี้เราน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วเนาะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละซึ่งอาจารย์ให้สูตรไปเรียบร้อยก็คือสูตรนี้ทุกคนตามทันไหมนะครับสูตรเมื่อสักครู่เอามาใช้ W เท่ากับ f d หรือว่า fd cos เซตาอันนี้เมื่อกี้สอนไปแล้วอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับอันนี้นะครับกากบาทอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับอย่าเพิ่งเลยเรื่องการอินทิเกรตเนาะอินทิเกรตยังไม่ได้เรียนนะครับแต่ให้นะครับพวกเรานะครับแค่รู้ไว้ว่าอย่างนี้ลูกเรื่องงานนะให้รู้ไว้ว่าถ้ามีกราฟระหว่างแกน y เป็น f ก็คือเป็นแรงแกน x เป็นตำแหน่งหรือว่าการกระจับเราจะได้พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ลูกพอใต้กราฟเป็นอะไรครับเป็นงานตามทันไหมตัวนี้เนาะก็คือหน้านี้นะครับสนใจเฉพาะตัวกราฟแล้วก็พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ก็คือเราสามารถหาได้ก็คือจะเป็นปริมาณงานนั่นเองและอีกสูตรหนึ่ง มาตัวนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับทุกคนฟังนะคือเวลาวัตถุมันเคลื่อนที่อาจารย์ขอกลับไปที่หน้าเมื่อสักครู่นะครับขอโยงมาที่หน้านี้นะจดตามอาจารย์ไปนะงานเท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลูก f ดอทกับอะไรครับ d cos เซตาเรามีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับมีแรงดึงมาด้านนี้ดึงไปบนพื้นราบเกิดการเคลื่อนที่หรอกจดตามไปดีๆนะเกิดการเคลื่อนที่เป็นระยะการกระจัดเท่ากับค่าd ตรงนี้เนาะตามทันนะทุกคนนะครับ d คือการกระจัด f ก็คือแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะครับคือการเคลื่อนที่ใครตอบอาจารย์ได้บ้างว่าจะมีค่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่มีมวลมีมวลมีความเร็วไหมถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนที่ตอบอาจารย์หน่อยมีไหมลูกคิดว่ามีความเร็วไหมลูก มีครับ นี่ครับ แน่นอนความเร็วมีแน่นอนนะครับถ้ามีความเร็วแล้วเปลี่ยนแปลงความเร็วสามารถเกิดความเร่งได้ไหมลูก ได้ครับ ได้เช่นเดียวกันทีนี้ตรงนี้อาจารย์ให้เราพิจารณาที่ค่า v ก่อนค่า v ตัวนี้ค่า v ก็คือความเร็ว velocity แปลว่าความเร็วมันจะมีพลังงานตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพลังงานจดไปด้วย kinetic energy แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรลูกพลังงานอะไรครับ พลังงานจนครับ ตอบได้ไหมพลังงานจนคืออะไรสูตรมันคืออะไรลูก
ไม่ต้องตอบเขี ห ย นึ่ง ตาม ส่วนสอง MV เอก ำลังสองครับ 1 2 MV กำลังสองเนาะV ตรงนี้นะครับ ก็คือขนาดของความเร็ว มันก็คืออัตราเร็วไม่งงเนาะ เขียนความเร็วไปก่อน1 2 ก็คือ1 2 MV กำลังสอง V ก็คือความเร็วนะครับยกกำลังสองตรงนี้เพราะงั้นเราจะมีอีกสูตรหนึ่งที่เราเรียกว่า สูตรของพลังงานจน หรือเราเรียกมันว่าพลังงาน เกิดจากอะไรลูกมันเคลื่อนที่ไหมเคลื่อนที่เนาะต้องเคลื่อนที่แล้วเคลื่อนที่มีอะไรมีความเร็วเราก็เลยบอกพลังงานจนก็คือเป็นพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ที่มีความเร็วนี่คือค่าพลังงานจน1 2 MV กำลังสองตัวย่อของมันคือตัว K จบไปเป็นอีกสูตรหนึ่งของวันนี้เคยได้ยินเนาะพลังงานจนเป็นอาจารย์ให้3 ดอกจันนะครับสำคัญต้องเอาไปใช้นะครับทีนี้มันจะมีความสัมพันธ์นะครับจดไปต่อนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าตัวไหนน้องเอาไปใช้ต่อนะครับมันจะมีความสัมพันธ์นะครับจากรูปเนี่ยลูกทุกคนดูนะดูรูปนี้นะทุกคนดูตามดีๆมีปริมาณอะไรบ้างมีแรงเนาะโอเคมีอะไรครับการกระจัดเคลื่อนที่ไปก็คือเกิดการเคลื่อนที่มีการกระจัดมีอะไรนะมีความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยนะสมมติว่าอาจารย์ให้จุดเริ่มต้นตัวนี้เป็น v เริ่มต้นเป็น vi เป็นความเร็วต้นจุดปลายอาจารย์ให้เป็น vf ตรงนี้น่าจะตามอาจารย์ทัน vf คือความเร็วปลายเรียนมาแล้วความเร็วปลายหรือภาษาอังกฤษจะคำว่า terminal velocity vi นะครับเท่ากับความเร็วอะไรลูกต้นจำได้ไหมภาษาอังกฤษ initial velocity เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเราพิจารณา2จุดที่1กับจุดที่2นะครับเราจะได้พลังงานจน2ค่า k ปลายตอบได้ไหมว่า k ปลายเท่ากับเท่าไหร่ลูก1/2 m ตามอาจารย์ได้ทันนะลูก k ปลายก็คือพลังงานจนที่จุดที่2หรือว่าจุดปลายเราจะให้เป็น vi หรือ vf ครับยกกำลังสองตอบอาจารย์หน่อยเป็น vf หรือ vi ลูก VF ครับต้องเป็น vf แน่นอนทำไมเราจะก็มันปลายตรงตัวเลยเนาะก็มันเป็นปลายไงก็เป็นพลังงานจนที่ปลายแสดงว่าพลังงานจนที่ต้นนะลูกตรงนี้ต้องเป็น1/2เลยครับ m vi กำลังสองตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจแหละก็ปลายก็แทน vf ถ้าต้นก็แทนอะไรครับ vi เข้าไปมันจะมีความสัมพันธ์ซึ่งผ่านการพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้สำคัญมากๆเงยหน้ากรุณาตั้งใจฟังความสัมพันธ์ระหว่างงานและพลังงานจนมีดังนี้ให้สีส้มเลยลูกสำคัญทำไมสีส้มสำคัญไม่รู้W เท่ากับ delta K โอเคเนาะซึ่ง delta K เป็น K ปลายลบ K ต้นเขียนไปอีก K ปลายก็ 1/2 m vf กำลังสองส่วน ki ก็คือ 1/2 m vi กำลังสองกรุณาดอกจันไว้3 ดอกณบัดนาว
เคนะทุกคนใครพอจะเขาเรียกว่า summarize ได้บ้างว่าตอนเนี้ยสูตรที่สำคัญ2สูตรบทที่4มีสูตรอะไรบ้างเอาแค่สำคัญที่จะไปใช้ฮัลโหลสูตรอะไรกับอะไรลูกอาจารย์พลิกให้มี2หน้าลูกสูตรไหนลูก สูตรพลังงานจนครับกับสูตรการกระจัดครับ โอ้ยเกือบถูกลูกเกือบถูกสูตรแรกที่สำคัญคือสูตรนี้งานเลยทุกคน1 2 3ท่องพร้อมกันงานเท่ากับ f dot d เท่ากับ fd cos เซตาโอเคนะเพราะอาจารย์ดอกจำให้3 ดอกมันเลยสำคัญจะไปใช้อันที่2ก็ได้ครับลูกฮัลโหลก็ส่วนนี้ใช่ไม่ใช่ใช่เอาแล้วอาจารย์อันนี้ไม่สำคัญเหรอสำคัญแต่ว่าก็คือมันเอามาใช้ต่อนะครับซึ่งเอามาใช้ต่อเราก็โอเคจำได้อยู่แล้วว่าโอเค k มันก็คือ1 2 mb กำลัง2โอเคนะเพราะงั้นมี2สูตรเดี๋ยวเราจะไปทำโจทย์ละพร้อมไหมไปทำโจทย์กันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก่อนไปทำโจทย์ตอบให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยนะครับมาเป็นการโหวตง่ายๆเอาง่ายๆงานเป็น1ปริมาณสเกลาร์ให้กด1 2เป็นเวกเตอร์ให้กด2เอาเลยลูกโหวตกันเป็นปริมาณสเกลาร์หรือเวกเตอร์ตอบเวกเตอร์กันหมดเลยนะครับตกไปเรียนใหม่กันเลยเนาะไปเรียนกันใหม่เลยโอ้ยปริมาณนะครับสเกลาร์บอกอะไรลูกบอกขนาดอย่างเดียวเนาะเช่นงานตรงเนี้ยสมมติ10 จูลเนาะงานไม่มีทิศทางจำไว้ด้วยไม่มีทิศทางเวกเตอร์เนี่ยมีขนาดแล้วก็ทำไมครับทิศทางเราอย่าไปสับสนสิว่างานคือแรงไม่ใช่นะลูกคือแรงมีทิศทางแต่งานไม่ได้มีทิศทางเนาะคืองานไม่ได้มีทิศทางจำไว้เลยแค่นี้ไม่มีทิศทาง10 จูลตัวที่มีทิศทางคือแรงกับงานมันคนละตัวกันนะคืองานเป็นปริมาณสเกลาร์แค่นั้นพอนะครับไม่มีทิศทางจำไว้ด้วยงานไม่มีทิศทางหรอกตรงนี้แต่มันสามารถเป็นลบเป็นบวกอะไรได้ลบบวกเดี๋ยวจะบอกว่ามันคือความหมายอะไรโอเคเนาะโหวตกันผิดนะครับน่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีละในการสอบทีนี้มาดูโจทย์2 สูตรหลักนะที่อาจารย์ให้ไว้นะครับมาดูโจทย์ตัวนี้ก่อนมาดูโจทย์ตัวนี้อาจารย์ขอเอาตัวอย่างง่ายๆก่อนเอาแบบอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมันเยอะเอาตรงๆก่อนตัวอย่างที่1ทุกคนลอกตามแรงดึงไปด้านขวา100 นิวตันเอาง่ายๆเลยลูกเอาง่ายๆเลยนะนี่มวล m นะครับ m เท่ากับสมมติอาจารย์ m เท่ากับ2 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปในแนวราบเป็นระยะการกระจัดระยะทางก็ได้นะครับมีค่าเท่ากับ
5 เมตรนึกโจทย์กันสดๆนี่แหละเอาง่ายๆก่อนลูกเอาให้เห็นภาพก่อนลูก d เท่ากับ5 เมตรเป็นการกระจัดถามง่ายๆเลยลูกไม่ได้ด่านะถาม find the work work มันจะตามด้วย done เสมอจำไว้ด้วยงานที่เกิดขึ้นแปลว่าจงหางานที่เกิดขึ้นเราก็เอาเลยอาจารย์ท่องไม่ใช่ท่องอาจารย์บอกหนูไว้ว่าให้ทำไมนะลูกจดพารามิเตอร์มาก่อนว่ามีอะไรบ้าง1มีอะไรบ้างลูก m เล็กเท่ากับ2 กิโลกรัมมีอะไรอีก f ขนาดของแรงเท่ากับเท่าไหร่ลูกจดบอกมาละ100 นิวตัน3ขนาดของการกระจัดเขียนไปเลยขนาดของการกระจัดอาจารย์พูดขนาดเราเข้าใจเนาะขนาดนะครับก็คือเอาตัวนั้นไปยกกำลัง2แล้วถอดสแควร์รูทนะครับมีค่าเท่ากับ5 เมตรโจทย์ถามอะไรนะลูก Hello work done ก็คือหางานมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มี2 สูตรให้เลือกทุกคนยังอยู่กับอาจารย์ไหมลูก1สูตรนี้ f ดอทกับ d เท่ากับ fd cos theta 2งานเท่ากับ delta t โอเคเนี่ยทุกคนฟังอาจารย์เราจะเลือกใช้สูตรที่1หรือ2ให้กดเลยลูกไปเริ่มกดเลยเลือกก่อนหนูเลือกใช้สูตรถูกหนูจะได้ไปต่อได้1ใช้สูตรแรก2ใช้สูตรที่2ชยานิดกด1นิชารีกด1นะครับคนอื่นด้วยลูกลลิตากด1อาจารย์อ่านชื่อใครขอให้สอบผ่านภูราเมศภูราเมศศิรพัฒน์กด1แสดงว่าพวกที่กด1เนี่ยนะภาษาไทยก็มีเนาะขอบใจมากนะครับสอบผ่านแล้วลูกเพราะว่าเราเลือกใช้งานถูกเลือกใช้สูตรถูกเนาะอาจารย์ดีใจน้ำตาจะไหลนะครับเป็นสายฝนไอ้ที่ถามมาทั้งหลายเลยก่อนนั้นเนี่ยผิดกันทางห้องนะครับแต่ครั้งนี้ถูกกันทางห้องโอ้ยปราบปลื้มใจนะครับโอเคเพราะงั้นเราเลือกใช้สูตรถูกแล้วลบออกไปแล้วลูกอย่ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตฉันโอเคไหมทุกคนเลือกใช้สูตรถูกถ้าเลือกใช้สูตรถูกหนูก็แทนค่าไปเลยลูกมันจะไปยากอะไรบอกอะไรมาบ้างลูก f บอกมาไหมก็คือเท่าไหร่ลูก100แทนไปเลยอะไรบ้าง d ขนาดของการกระจัดเท่าไหร่ลูก5แทนไปเลยเหลืออะไรลูกcos theta อาจารย์ครับอาจารย์ครับมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่อาจารย์ถามย้อนกลับไปว่าเราคิดว่ามุมเซตาระหว่างแรงกับการกระจัดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอบ0หรือเปล่าครับเป็นคำถามกลับใช่ไหม0หรือเปล่าครับคนอื่นแล้วลูกคนอื่นอันนี้0ไม่0มาดูกัน0ที่ไม่ได้แปลว่าอารมณ์เสียนะ0ที่แปลว่าเลข0นะครับ0ตัวนี้นะครับได้มาอย่างไรเพื่อนตอบถูกต้องแรงของเราไปด้านไหนลูกแรงของเราไปด้านไหนลูกไปด้านนี้เนาะฮัลโหลแรงเรามาด้านนี้การกระจัดของเราไปด้านไหนลูกการกระจัดเกิดจากอะไรลูกการเคลื่อนที่จากจุดที่1ไปถึงกันที่
ไปถึงจุดที่สองการที่ไปถึงจุดที่สองไปด้านไหนลูกขวาหรือซ้ายลูกการกระจับไปด้านขวาเนาะไปด้านขวาเหมือนกันอ่ะเราแยกออกมาเขียนเลย F มาด้านนี้เขียนข้างล่างก็ได้ F ของเราไปด้านขวาการกระจัดไปด้านไหนลูกขวาเขียนซ้อนกันได้ไหมสมมติว่าอาจารย์มาเขียนซ้อนกันก็ไม่มานะครับมุมถ้าทิศทางเดียวกันมุมทำกันกี่องศาลูกตอบให้อาจารย์สิ้นใจนะทิศทางเดียวกันฮัลโหลคนอื่น 0 ครับ ไหม 0 ต้องศูนย์นะต้องศูนย์นะลูกจะเขียนตรงไหนถ้าทิศทางเดียวกันก็คือมุมที่ F กับ D ทำกันเท่ากับ0นั่นเองเนาะมุมจดไปเลยว่าถ้าใครแบบคณิตศาสตร์คือแบบประมาณว่าตกมาตลอดอ่ะครั้งนี้จะไม่ตกแล้วลูกถ้าทิศทางไปทางเดียวกันมุมเท่ากับ0นะจำไปเลยเพราะงั้นเราก็จะได้เป็น100ใช่ไหมครับตรงนี้ใครตามไม่ทันบ้างลูกอาจารย์คิดว่าอธิบายเคลียร์มากแล้วนะลูกก็จะได้เป็น100คูณกับอะไรครับ5คอส0ลูกต้องกดเครื่องคิดเลขไหมฮัลโหลอาจารย์ ได้ กด 1 ครับ กดละกันค่ะหนูไม่ชัวร์ว่ามันได้เท่าไหร่จำไว้เลยนะครับว่าคอส0มันเท่ากับ1ไม่มั่นใจหนูตัวเองก็กดเครื่องคิดเลขเอาลูกเชื่อในเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้100คูณกับ5เป็นเท่าไหร่ลูก100คูณ5คูณ1ได้500ทุกคนหน่วยเป็นอะไรลูกงานอะตอบได้ไหม หน่วยเป็นจูลครับ ใครทำ lab 10 มาบ้างแล้ว lab 10 เนาะเรื่องความร้อนงานอะไรพวกนี้นะครับความร้อนงานพลังงานจำไว้เลยนะงานพลังงานหน่วยเป็นจูลเป็นใครจูลเป็นหน่วยนะครับจูลเป็นคนคล้ายๆกับนิวตันก็เป็นคนคิดค้นเนาะในเรื่องของสูตรของงานเข้ามาเขาก็เลยให้เกียรติเช่นเคยให้เกียรติคนนี้นะครับก็คือหน่วยเป็นจูลนะครับถ้าจำไม่ผิดไปเช็คดูก็ได้นะครับใน Google นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆโครงงานพลังงานก็คือหน่วยเป็นจูลนะครับตอบไปเลยซึ่งค่าที่ออกมาเป็นค่าบวกตรงนี้ใครไม่เข้าใจบ้างใครเข้าใจ 99.99% raise your hand ได้เนาะตัวนี้ง่ายๆเลยโอเคนะครับสามารถจะเข้าใจกันแหละเพราะว่ามันตรงๆแต่มันจะมีกรณีที่แรงไม่ได้เคลื่อนที่ไปทางเดียวกับการกระจัดดังตัวอย่างดังต่อไปนี้นี่ดูมาเคยออกข้อสอบความยากง่ายขอบอกไว้เลยว่าข้อนี้สามารถออกเป็นข้อสอบได้เนาะไม่ได้ง่ายเกินไปและไม่ได้ยากเกินไปมาดูกันอันดับแรกครับหาคำถามก่อนว่าเขาถามอะไรฮัลโหลมีคำถามไหมในหน้านี้เมนไอเดียคือการดูว่ามันถามอะไรมีไหมลูกคำถามหน้านี้คำถามมาอยู่หน้านี้โอเคแสดงข้อแยกคำถามมันถามว่าอะไรนะลูกตัว what แปลว่าอะไร network done
network work แปลว่าอะไรครับ work done อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้คืออะไรนะลูกงานทำไมครับ ที่เกิดขึ้น net เคยได้ยินคำว่า net ไหม net volume net แปลว่ารวม หรือว่าสุทธิก็คือรวมนั่นแหละโอเคไหมเขาถามว่างานที่เกิดขึ้นสุทธิก็คืองานที่เกิดขึ้นรวม ที่เกิดจากอะไรครับ on the safe ก็คือกระทำต่อตู้เซฟที่เกิดจากแรงอะไรครับ F1 กับ F2 ทุกคนดูนะแสดงว่ามีกี่แรงลูกฮัลโหลมีแค่2แรงใครมาสั่งสติกเกอร์อะไรเนี่ยตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับ2แรงนะครับระหว่างอะไรลูก displacement ก็คือการกระจัดดีนั่นเองงานเกิดขึ้นจาก2แรงโอเคไหมอันนี้คือคำถามทุกคนตั้งสติก่อนสตาร์ทมาดูรูปอันดับแรก first of all อันดับแรกอันดับแรงไม่ใช่อันดับแรงอันดับแรกเราเขียนแรงหรือเราเรียกว่า FBD คืออะไรนะลูกฮัลโหล Free Body Diagram ไปก่อนมาปึ๊บเขียนยังไงอาจารย์เขียนไปเลยลูกเขียนมาเลยแป๊บนึงนะเขียนไปเลยเขียนมาเลยลูก Free Body Diagram อันนี้คือแกน y อันนี้คือแกนอะไรลูกแกน x เขาบอกว่า two spy นะครับก็คือ2นักสืบเนี่ยนะสไลด์นะครับก็คือตู้เซฟมวลเท่ากับ225กิโลกรัมซึ่งนะครับเคลื่อนที่ไปเป็นระยะการกระจัดเท่ากับ 8.5 เมตรนะครับเขาบอกว่าทุกคนดูคีย์เวิร์ดตัวนี้ดูนะสปายคนแรก applies force F1 เท่ากับ12นิวตันฮัลโหลคนไหนลูกคนซ้ายหรือคนขวาสปายคนแรกซ้ายเนาะไปกี่นิวตันครับฮัลโหลไปกี่นิวตันยังอยู่กันอยู่ใช่ไหม12 นิวตันค่ะอาจารย์ถามเรา12 นิวตันเนาะแต่ว่ามันจะมีตัวที่บอกว่า direct and angle ทำมุมตัวนี้อันเนี้ยอาจารย์บอกว่าให้แปลแบบคร่าวๆแต่ตัวนี้สำคัญอันนี้ต้องแปลได้เขาบอกว่า directed at an angle แปลว่าอะไรนะ angle แปลว่าอะไรครับมุมมันบอกมาชัดเจนนะครับ30 downward from the horizontal แปลว่าอะไรนะแปลว่าแรงที่ F1 กระทำต่อตู้เซฟทำมุมเกี่ยวองศากับแนวราบลงฮัลโหลตอนเนี้ยอันนี้ต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ30 องศากับแนวราบตามทันไหมอาจารย์รู้ได้ไงล่ะโจทย์บอกลูกโจทย์บอกโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยไปลากเส้นเวกเตอร์กันอีกทีเอาตามรูปคนที่มันใส่แรงเข้าไปก่อนต่อ F2 เกิดจากใครหรอกเกิดจากสปายคนที่2
กี่นิวตันครับ F2 ก็คือ10นิวตันนะครับทำมุมกี่องศาในแนวราบลูกแนวราบคืออะไรลูกแนวราบก็คือแนวแกนอะไรลูกแนวแกน x แนวราบยังไงลูกปุ๊บเราก็เขียนปั๊บปุ๊บทำไมอาจารย์เขียนลูกศรแบบนั้นได้ เพราะว่าเราก็ดูว่าแรงที่มันใส่เข้าไปมันใส่ไปตรงไหนลูกตรงมือเนาะมีใครเปิดไมค์จะถามอะไรไหมลูกฮัลโหลมีใครเปิดไมค์หลงเปิดไมค์มีใครลืมปิดไมค์หรือเปล่าจะถามอะไรหรือเปล่าเปิดไมค์เปิดค้างไว้เลยใครเนี่ยเปิดไมค์จะถามอะไรไหมลูกใครเปิดไมค์นะลูกไปต่อเดี๋ยวใครเนี่ยเปิดไมค์ต่อเพราะฉะนั้น F2 ของอาจารย์ก็จะชี้ขึ้นไปข้างบนเนาะตามทิศทางมือของสปายคนที่2มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก10นิวตันทำมุมกับแนวราบก็คือเท่ากับ40องศาทีนี้คือการเขียนนกพนาศยกมือถามอะไรลูกมีคำถามอะไรไหมลูกไม่มีเนาะไม่มีครับมือน่าจะมือน่าจะไปโดนครับโอเคไม่เป็นไรนะครับต่อเนาะเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เอานะครับแรงของแรงมาเขียนนะครับเป็นฟรีบอดี้ไดอะแกรมโดยมีการหลักการเขียนดังต่อไปนี้อาจารย์ก็เลยลากรูปนี้ออกมาปึ๊บไปอีกหน้าหนึ่งลูกไปอีกหน้าหนึ่งหน้าไหนดีหน้านี้เนี่ยหน้านี้ดีกว่าทุกคนดูตามเพราะฉะนั้นคือมันมาแบบนี้ใช่ไหมครับพวกเราก็เขียนให้ปลายลูกศรให้มันอยู่ที่จุดออริจินตามอาจารย์ให้ทันนะถ้าบางคนแบบยังงงอยู่ไม่รู้จะเขียนยังไงนะครับปึ๊บลากมาเลยปึ๊บลากมาไม่ได้ผิดอาจารย์ลากมาแบบนั้นผิดไหมไม่ผิดหรอกคือเวกเตอร์จำไว้ว่าขนาดและก็ทิศทางมันนะครับถ้าไปเขียนบนดาวอังคารและขนาดและทิศทางมันอันเดียวกันเท่ากันก็ยังมีค่าเท่าเดิมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ลากตัวนี้ออกมาเอาปลายลูกศรไปตรงไหนลูกฮัลโหลปลายลูกศรมาไว้ตรงนี้แต่ว่าอีมุมตัวนี้มันไม่อยู่ตรงนี้ได้ลูกลบออกตรงนี้งั้นมันจะคล้ายกับเคสนะครับครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าตัวนี้นะครับมุมตรงกันข้ามเนาะมุมตรงกันข้ามมันก็จะมีค่าเท่ากับกี่องศานะมุมตรงกันข้ามของพวกเรานะครับตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะลูกเมื่อกี้ถ้าเราเขียนมุมถ้าเราโยกเขียนมุมมาตรงนี้
ลองเขียนตรงนี้เลยนะครับพอมาเขียนตัวนี้ปุ๊บทุกคนก็จะสังเกตได้ว่านะครับมุมที่ตรงกันข้ามเนาะไอ้มุมเนี้ยปึ๊บกับมุมเนี้ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น30 องศาตามทันเนาะมุมนี้เท่ากับมุมนี้มุมนี้เท่ากับมุมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนได้ว่านะครับตัว f1 ของเราอะลูก f1 ของเราคณิตศาสตร์ก็เข้ามาช่วยนะครับก็จะเป็น30 องศา f2 f1 ตัวนี้อาจจะเอาทิ้งไปเลยก็ได้ฮัลโหลทุกคนตัวนี้เราเรียกมันว่าอะไรครับ FBD นะครับ FBD ยังมีสติกันอยู่ไหมลูกมาอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งง่วงเหงาหาวนอนนะครับทุกคนดูเขาถามอะไรครับตอนนี้กลับมาก่อนเขาถามอะไรครับเราไปเขียนแรงกันซะเหนื่อยเชียวเขาถามอะไรครับตอนนี้มีใครตอบได้ไหมหนูนิชาลีเขาถามอะไรครับลูกเอาไปไหนกันหมดแล้วลูกเขาถามงานสุดทีครับงานเนาะมีกี่งานนะลูก2 งานมี2ครับมี2 งานเนาะจำไว้ว่างานเป็นปริมาณสเกลล่าร์เราจะไม่แตกแรงเข้าแกนจดโอเคนะเป็นวิธีที่1อันนี้เป็นวิธีที่1จดไปแล้วว่า1งานเป็นปริมาณสเกลล่าร์นะครับเราสามารถเอางานมาบวกกันได้เลยจดไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยจดไว้ตรงนี้โน้ตไว้ตรงนี้โน้ตเลยนะพอเจอเรื่องงานปุ๊บลูก1ให้คิดแยกงานทีละงานเช่น W1 นะครับ W2 มีกี่งานไม่รู้ล่ะสามารถเอา W1 มาบวก W2 เท่ากับงานรวมได้เลยโดยให้คิดจากสูตรไหนลูกคิดจากสูตรงานเท่ากับ F ดอทกับ D ตัวนี้ FD cos เซต้าอีกรอบนะอาจจะฟังอาจารย์ไม่ทันเราจะไม่แดงตัวแดงวิธีที่1เราจะไม่แตกแรงเข้าแกนนี่เป็นวิธีที่1ซึ่งวิธีที่2ที่แตกแรงเข้าแกนอาจารย์จะไม่สอนมันจะทำให้ยากกว่านี้นะครับเอาง่ายเอาวิธีที่ง่ายก่อนเราจะไม่แตกแรงเข้าแกนหรอกอีกรอบนะคืองานเป็นปริมาณสเกลล่าร์นะครับพอสเกลล่าร์ปุ๊บเราไม่ต้องคิดมาเป็นขนาดถอดสแควร์รูทหาค่ามุมมาแดงสิ้นเพราะว่างานมันเป็นปริมาณที่บ่งบอกขนาดอย่างเดียวเนาะบอกขนาดอย่างเดียวเราก็เลยคิดแยกงานคีย์เวิร์ดก็คือคิดแยกงานในโจทย์มันถามกี่งานลูก2 งานใช่ไหมเราก็เขียนไปเลย
2 งานใช่ไหมครับ งานรวมก็เลยเท่ากับอะไรครับ งาน1บวกงาน2ตรงนี้ใครตามทัน ใครตามไม่ทันบ้างดีกว่าถามว่าตามไม่ทันบ้างดีกว่าฮัลโหลถ้าทันยกมือขึ้นทันยกมือขึ้นไม่ทันก็ขอให้ทัน โอเคเนาะทุกคนสามารถทันเนาะโอเคเพราะงั้นเราคิดงานตัวแรกก่อนงานตัวแรกก็คือ งานที่เกิดจากแรงตัวแรกทุกคนกันมาดูสูตรที่อาจารย์ได้ท่องไว้คืออะไรนะลูก F อะไรครับสูตรว่าไงนะ F D cos เซตางานตัวที่1เราก็เขียน F1 ไปการกระจัดมีกี่การกระจัดการเคลื่อนที่ของตู้เซฟมีแค่1การกระจัดเนาะใช่ไหมครับมีแค่1การกระจัดเราก็ไม่ต้องเขียน D1 เข้าไปเพราะมันมีคือการกระจัดเดียวเคลื่อนที่แบบแค่ระยะทางอันเดียว cos เซตาเราก็มาดูว่าตัว F1 กับการกระจัดทำมุมกันกี่องศาการกระจัดของอาจารย์เมื่อกี้มันเคลื่อนที่ไปด้านไหนลูกทุกคนหาเจอไหมใครตอบได้บ้างการกระจัดให้หาจากรูปการกระจัดของเราเส้นลูกศรสีอะไรครับลูกดูเส้นลูกศรสีอะไรครับ ฟ้าครับ สีฟ้าแต่อาจารย์ไม่ใช่ฟ้าแล้วอาจารย์เขียนสีแดงไปเขียนทับไปเลยนะทับตรงนี้ไปเลยลูกการกระจัดของอาจารย์คือสีแดงทีนี้มาโหวตกัน F1 กับการกระจัดทำมุมกันเท่าไหร่ระหว่าง40กับ30ใครจะตอบบ้างอีกรอบนะ F1 กับการกระจัดทำมุมกันกี่องศาลากให้ดูเลย F1 มาด้านนี้การกระจัดมาด้านนี้ตอบอีกรอบ F1 ลงข้างล่างการกระจัดไปด้านตรงแกน x นะครับมุมที่ทำกันกี่องศา30ครับตรงนี้เคลียร์ไหมใครไม่เคลียร์บ้างโอเคเนาะ F1 คือตัวนี้ F ไม่ใช่ F D คือมาตรงนี้มุมที่ทำกันอาจารย์เขียนให้ชัดขนาดนี้จริงๆเราต้องเขียนเองนะตอนเขียน Free Body Diagram นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอามุมตัวนี้มาแทนได้เลยเท่ากับ F1 D cos 30ตรงนี้ใครไม่ทันบ้างทันเนาะโอเคไปเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเลยลูก F1 กี่นิวตัน12คูณกับ D 8.5 cos 30เท่าไหร่ไม่รู้กดเครื่องเลขออกมาได้เท่าไหร่ครับ88.33 จูลครับได้8เท่าไหร่นะลูก88.33 จูล33จูลตรงนี้ใครไม่เข้าใจบ้างต่อไป ต่อไป W2 หาเลยลูก F2 D cos เซตาลองเขียนเองแล้วก็หาคำตอบเองอาจารย์จะฟังเราว่าเราเขียนปุ๊บแทนค่าไปปั๊บคำนวณออกมาปุ๊บจะได้งานตัวที่2เท่ากับเท่าไหร่
รึ่งนาทีมาใครตอบคนแรกให้1 คะแนน ได้65.11ครับ มีคนคำตอบอย่างอื่นไหมลูกเปิดคำตอบอย่างอื่นแล้วถูก มีไหมฮัลโหลไปต่อ เพราะงั้น f2 ของเราเท่ากับเท่าไหร่ลูก10เราก็แทนไป 65 จุด 8.5 คอสมุมตัวนี้สำคัญ มุมกี่องศานะระหว่าง f2 กับ d 40ครับ 40 องศาก็แทนไป ซึ่งกดเครื่องเลขออกมาได้เท่าไหร่ลูก ได้65.11ครับ 65.11 จูลครับ 11 จูลเพราะงั้น ต้องทำอะไรต่อไหมลูกไม่ต้องแล้ว ก็คือว่าไม่ต้องไปแตกลมแตกแรงอะไรแล้วลูกคือเราก็แทนค่าไปแบบทุ่งโพกเหมือนนี้เลย เราก็เอา W1 มาบวกกับ W2 ก็จะได้เป็น 88.33 บวก 65.11 ขอคำตอบเลยลูก ได้ 153.44ครับ จุดเท่าไหร่นะลูกจุด44ป่ะ 44ครับ จูลนั่นเองคำตอบ ง่ายไหมเนาะอาจารย์ว่าเราจับจุดให้ได้นะเฮ้ยมันยากตรงจุดไหนอะลูกเมื่อกี้ที่อาจารย์พยายามเขียนรูปเนาะมันยากตรงเขียนอะไรลูกฟรีบอดี้ไดอะแกรมพอฟรีบอดี้ไดอะแกรมเราเขียนแบบนี้ได้อะเป็นคีย์เวิร์ดคีย์แบบกุญแจสำคัญเลยว่าเราสามารถทำต่อได้เลยเนาะเพราะว่าจริงๆสูตรอาจารย์ก็มีให้แล้วเราก็แทนค่าเข้าไปตรงนี้เคลียร์ไหมลูกใครเคลียร์เข้าใจแปลว่าออกข้อสอบแบบนี้แล้วทำได้กด raise your hand ให้หน่อยเข้าใจแบบทำได้แน่นอนถ้าอาจารย์ออกแบบเนี้ยจดไว้ว่า keyword key is free body diagram ได้ free body diagram ทุกอย่างจะราบเลื่อนราบรื่นลูกก็จะได้เนาะเรื่องงานไม่น่าจะมากกว่านี้ละแต่จะมีความสัมพันธ์ระหว่างกับพลังงานจนเดี๋ยวเขาไปว่ากันงั้นเราไปต่อเนาะจะเอาให้จบภายในประมาณ4 โมงครึ่งนะครับขอไปต่อนะครับก็คือเรื่องของเมื่อกี้เราเรียนเรื่องพลังงานจนไปละอาจารย์ก็จะสอนเราเรื่องของพลังงานศักดิ์พลังงานศักดิ์อันนี้ขอข้ามไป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 นะครับข้ามไปข้ามไปข้ามไปเยอะเลยนะครับโอ้เยอะนะครับเพราะงั้นข้ามไปเยอะนะครับจะทำให้สับสนกลับมาที่เดิมกลับไปที่หน้าสูตรเราดีกว่าหน้าสูตรเราต่อนะหน้าสูตรนะครับเรื่องของพลังงานศักดิ์เอาพลังงานศักดิ์น้ำถ่วงกันเมื่อกี้นะครับเราเรียนเรื่องงานทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่อง energy พลังงานบ้างพลังงานนะครับณตอนนี้ให้พวกเรานะครับเน้นไปที่2พลังงาน1เมื่อกี้เรียนละก็คือพลังงานจนสุดว่าไงนะ k เท่ากับ 1.2 m v กำลัง2อันที่2พลังงานศักดิ์
พลังงานศักดิ์นะครับเอาตัวนี้ก่อนพลังงานศักดิ์ที่เราคุ้นในชีวิตประจำวันเราก็คือพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงภาษาอังกฤษใช้คำว่า potential energy gravitational ด้วยนะครับแป๊บนึง gravitational พลังงานศักดิ์โน้มถ่วงนะครับอาจารย์แยกมาเพราะฉะนั้นพลังงานจนก็คือพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่นะครับพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงนะครับสูตรของมันนะครับสูตรของมันนะพอได้ยินคำว่าโน้มถ่วงลูกนะครับก็แสดงว่าอาจจะต้องไม่ใช่อาจจะต้องมีค่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับค่าโน้มถ่วงก็มีค่า g เข้ามาเกี่ยวข้องสมมุติว่าเรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อมองฟ้าที่บนนะครับตึกนะครับเพื่อโยนวัตถุตกลงมาเนาะปุ๊บตกลงมาเลยวัตถุตกลงมาเพราะฉะนั้นไม่เอาตัวเราตกเราเอาวัตถุตกลงมาคือเอาวัตถุตกลงมามันก็จะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมีอะไรครับเทียบกับกับพื้นเราเรียกว่าอะไรหรอความสูงโดยนะครับเราให้อีโมนตัวนี้เราโยนนะครับอะไรสักอย่างลงไปสู่พื้นเราให้เป็นมวล m เพราะฉะนั้นพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงนะครับสูตรที่เราได้อาจารย์ใช้เป็นตัวย่อนะครับซึ่งตัวย่อตัวนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนมัธยมปลายที่ใครเคยเรียนมาอาจารย์ใช้เป็นตัว U จำไว้ว่าเป็นพลังงานศักดิ์นะครับU นะครับพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงเท่ากับ mgh นั่นเองอาจจะห้อยตัว g ไปได้ก็ได้เป็นพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงโอเคเนาะเพราะงั้นบล็อกสูตรนี้ไว้กันเพิ่มเข้ามาละอีก1สูตรที่เราจะเจอมีพลังงานจนมีพลังงานศักดิ์ตัวนี้ทีนี้มาต่อตรงไหนดีให้มันจบที่หน้าได้แล้วมั้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพลังงานกลพลังงานกลซึ่งพลังงานกลตัวนี้ภาษาอังกฤษมันจะคำว่า mechanical energy mechanical energy นะครับหรือแปลเป็นภาษามนุษย์อีกรอบก็คือพลังงานรวมอาจารย์จะใช้เป็นตัว E แล้วกันพลังงานรวมตัวนั้นนะ E นะครับพลังงานรวม E ห้อยอะไรครับ mechanical ก็คือตัว M ซึ่งจะมีค่าเท่ากับเอา K มาบวก U
ตามทันไหมลูกตัวนี้โอเคมาบอกโยมเป็นพลังงานกลหรือว่าพลังงานรวมดอกจันไว้3 ดอกอันนี้ก็ดอกจันไว้3 ดอกยังตามอาจารย์ทันเนาะนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายละเรื่องของพลังงานนะครับมันจะมีกฎข้อหนึ่งเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานมีใครตอบอาจารย์ได้บ้างว่ากฎอนุรักษ์พลังงานคืออะไรแล้วมีสูตรว่าอย่างไรฮัลโหลกฎอนุรักษ์พลังงานฮัลโหลมีใครตอบได้ e รวม 1แล้วกับ e รวม 2ป่ะครับใช่ถูกต้องนะครับเราแบบได้คะแนนดีนะเนี่ยสอบอะถ้าสอบอะถ้าทำได้นะถ้าทำได้เหมือนที่ตอบนะครับก็เป็น e max 1ใช่ไหมครับ e max 1ก็คือพลังงานรวมจุดที่1เท่ากับอะไรหรอพลังงานรวมจุดที่2ยังไงลูกก็คือเราก็สามารถเขียนได้ว่าอ๋อพลังงานรวมจุดที่1มันก็คืออะไรลูก k 1บวกอะไรครับ u 1เท่ากับอะไรครับ k 2บวก u 2ตามทันไหมลูกเป็นสูตรที่3ของหน้านี้โอเคนะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องของพลังงานทีนี้นะครับไปต่อนะครับเดี๋ยวไปหน้าตอนนี้นิดนึงคือเดี๋ยวอาจารย์ต้องอธิบายเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าไม่อธิบายปุ๊บพอไปเรียนวิชาที่สูงขึ้นไปเราจะไม่ได้นะครับคือมันจะมีการพิสูจน์สูตรออกมานะครับ1สูตรนะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างทุกคนดูนะครับทุกคนตามอาจารย์มาตามอาจารย์มาส่วนนี้หน้าที่26อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งง่วงนะครับง่วงได้แต่อย่าเพิ่งหลับนะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะความสัมพันธ์ระหว่างงานกับพลังงานจนคืออะไรลูก W เท่ากับอะไรลูกถ้าความสัมพันธ์ระหว่างงานแล้วก็พลังงานจนถ้าพอจำได้เดลต้าอะไรครับเดลต้าขีดแต่เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าอะไรครับเรื่องของพลังงานศักดิ์เอาตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งดูรูปด้านขวานะลูกเอาตรงนี้ก่อนพลังงานศักดิ์ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักดิ์และงานคือสูตรนี้ถ้ายังไม่เข้าใจว่าอาจารย์มันยังไงยังทำไมติดลบอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนคือเอาสูตรนี้มาให้คุ้นหน้าคุ้นตาก่อนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักดิ์กับงานคือสูตรนี้อาจารย์ดอกจันไม่2 ดอกคือไม่ได้เอาสูตรนี้ไปคำนวณในการหานะครับคำตอบในโจทย์ฟิสิกส์ของเราเท่าไหร่แต่ว่าให้รู้ว่าอันนี้คือที่มานะครับก็คือ dw เท่ากับ w ติดลบหรือเราเขียนได้ว่า u ปลายลบ u ต้นเท่ากับงานที่ติดลบก็ได้ไม่ผิดเดลต้าก็คือผลต่างเนาะผลต่างของอะไรผลต่างของพลังงานศักดิ์นั่นเองดอกจันไม่2 ดอกเดี๋ยวค่อยๆฟังอาจารย์ไปนะเดี๋ยวเราจะไปทำโจทย์กันแล้วว่าอาจารย์สูตรที่ให้มาทั้งหลายแหละตรงเนี้ยนะครับเราจะทำโจทย์ได้อย่างไรนะครับทีนี้ก่อนไปที่ตัว
นั้นนะครับอันนี้พวกเราไม่ต้องไปดูนะมันนี่คือการพิสูจน์นะครับคือการพิสูจน์เนาะทีนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วเนาะเรื่องพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงเราได้สูตรนี้มานี่คือการพิสูจน์ซึ่งอาจารย์สรุปไปให้พวกเราแล้วนะครับไม่ต้องมาดูตัวนี้อีกรอบอันนี้คือการพิสูจน์ที่มาว่ามาอย่างไรนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนมาดูหน้านี้หน้า29เห็นไหมตอนที่เราทำแลบ2ใครทำแลบ2มาบ้างแล้วครับที่สั่นสปริงจนแบบลูกเหล็กของอาจารย์ตกลงบนโต๊ะดังแบบสนั่นหวั่นไหวเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าพลังงานศักดิ์อะไรครับลูกใกล้จบแล้วลูกใกล้ละทุกคนอดทนอีกนิดนึงนะครับอีกนิดเดียวแต่อาจารย์จะรวบตึงให้ละ elastic potential energy มันเรียกว่าอะไรนะพลังงานจะบอกว่านะครับเราจะเจออาจารย์นะครับในเลคเชอร์ครั้งเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแต่ไม่ใช่ของชีวิตนะครับเพราะว่าอันนี้เคยสอบพอเราเรียนตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะไปสอบกลางภาคนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเพื่อเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นจะรู้เรื่องกว่าเรียนกับอาจารย์นะครับจะครึ่งหลังจะไปเรียนกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับไม่ได้สลับห้องกันนะอีกห้องนึงเขาก็เรียนของเขาไปนะครับก็อาจารย์คนนั้นก็จะสอนอาจารย์สมรักษ์ก็จะสอนไปนะครับก็จะมีอาจารย์นะครับเวียนมาสอนพวกเราขึ้นหลังมิดเทอมเพราะงั้นในพาร์ทของอาจารย์นะครับล้ำลึกนะครับความหลังณปัจจุบันและที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่านะครับเราจะเจออันเนี้ยคลาสเนี้ยซึ่งไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่เนาะออนไซต์นะครับหยุดอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเจอครั้งสุดท้ายละไม่ต้องร้องไห้นะลูกเนี่ยจะเจอกันสุดท้ายออนไลน์แล้วมาเจอกันอีกทีนะครับถ้าเราผ่านฟิสิกส์1เดี๋ยวไปเจอกันฟิสิกส์2โอเคไหมหลังมิดเทอมจะไม่เจอกันแล้วนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับพลังงานศักดิ์ยืดหยุ่นนะถ้ายืดหยุ่นก็นึกถึงอะไรลูกเด้งดึงนะครับผมไม่ได้ไปเล่นแบบตัวอะไรครับจัมเปอร์อะไรใช่ไหมนะครับเด้งดึงนะครับก็น่าจะเป็นตัวสปริงที่น่าจะอธิบายได้ชัดเจนมากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานศักดิ์ยืดหยุ่นเราจะใช้สูตรนี้ U นะครับพลังงานศักดิ์ยืดหยุ่นเท่ากับ1/2 kx กำลัง2อันนี้ก็ดอกจันไปอีก3 ดอกไว้ก่อนเผื่อได้ใช้พอถ้ามันได้ใช้จริงแล้วอาจารย์บอกว่า2 ดอกอาจารย์เราทำไมผมได้ใช้ล่ะก็ไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้น UX ของเราเท่ากับ1/2 k กำลัง2เป็นพลังงานศักดิ์ยืดหยุ่นโอเคเนาะแล้วงั้นเรากลับไปหน้าเราตรงนี้เรียนแล้วนะครับฝึกไปแล้วตรงนี้ก็เป็นที่มาของสูตรก็เอาเฉพาะสูตรนี้พอเดี๋ยวได้ยูเท่ากับลบ w นะครับอีก2 ตัวอย่างเราจะใกล้จบกันแล้วลบอีก2 ตัวอย่างพอเลยนะครับคิดว่าไม่น่าจะไหวแล้วทั้งอาจารย์ทั้งเด็กนะครับเพราะ3 ชั่วโมงกว่าอาจจะตายกันได้เลยทีเดียวนะครับทีนี้มาต่อนะครับสูตรที่จะเสริมเข้ามาในหน้างานแล้วก็พลังงานทุกคนดูตามอันนี้เป็นพลังงานศักดิ์โน้มถ่วงพลังงานศักดิ์ยืดหยุ่น U นะครับที่มีอะไรครับมีระยะยืดก็เท่ากับ1/2นะครับถ้าเป็นสปริงเราก็จะมีค่าคงที่นะครับเราเรียกว่าค่านิดสปริงหรือว่าค่าคงที่ของสปริงนั่นเองส่วน x ก็คือระยะยืดของสปริงจดไป k คืออะไรนะครับค่านิดสปริงยังไงแข็งมาก k มากโอเคไหมถ้าสปริงแข็งก็ k จะสูงแต่ถ้าสปริงอ่อน k ก็จะน้อย x คืออะไรลูกฮัลโหลยังมีสติกันอยู่ไหมลูก x คือระยะยืดของสปริงตัวนี้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย
พลังงานศักดิ์ของเราเจอ2ตัวละ1โน้มถ่วง2อะไรครับลูกสปริงสูตรที่มานะครับความสัมพันธ์ระหว่างงานและพลังงานงานและพลังงานศักดิ์นะครับU นะครับพลังงานศักดิ์ความสัมพันธ์คืออะไรนะลูกเดลต้า U เท่ากับงานที่ติดลบเยอะเนาะนะครับเพราะงั้นหน้าพลังงานจะใช้สูตรประมาณนี้ในการทำโจทย์หน้านี้มีคำถามเลยไหมลูกเราจะไปทำโจทย์กันละยังอยู่กันอยู่ไหมอยู่กี่คนลูกใครอยู่ยกมือขึ้นหน่อยยังอยู่เนาะยกมือขึ้นหน่อยลูกใกล้แล้วลูกจะได้ไปพักละพรุ่งนี้เรียนต่อวันพฤหัสนะครับหัวเราะชื่นใจบางคนปรบมือนะครับขอบใจมากไปต่อเนาะไปทำโจทย์นะครับที่ดูนะเราจะเลือกใช้สูตรอะไรมีกี่สูตรนะตอนนี้นะครับหน้านี้เดี๋ยวจดกันและปากกาอาจารย์ก็แบตหมดจนได้นะครับ1 2 3 4 5สูตรด้วยกันชาร์จแบตแป๊บหนึ่งเขียนไปลูกมี5สูตรเดี๋ยวเรามาเลือกใช้กันดูกันให้โจทย์ข้อไหนไปทำดีใกล้เคียงกับข้อสอบมากที่สุดซึ่งอาจารย์จำไม่ได้ว่าข้อสอบออกอะไรไปบ้างกำลังก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะค่อยว่ากันอันนี้ยากเกินเดี๋ยวเพิ่งนะครับใจเย็นนะครับไหวไหมเนี่ยเรื่องนี้มาว่าด้วยข้อนี้นะครับพร้อมไหมลูกข้อนี้เคยออกข้อสอบความยากง่ายสามารถนะครับเอาไปออกเป็นข้อสอบได้ทุกคนดูนะทุกคนดูมาช่วยกันแปลกันดึงสติกลับมานะลูกนะครับแล้วเอาสูตรเมื่อกี้5สูตรนะครับเรามาเลือกใช้ว่า5สูตรนั้นนะเราจะเอาสูตรไหนมาใช้บ้างโจทย์บอกว่า a choice of mass m เหมือนเดิมดีกว่าไปดูว่ามันถามอะไรก่อนทุกคนดูเร็ว skimming เรียนภาษาอังกฤษโจทย์ถามเลยลูกใครตอบได้ให้ 0.5 คะแนนโจทย์ถามเลยลูกใกล้แล้วลูกอีก2ตัวอย่างอีก1ตัวอย่างนี้จบความเร็วครับความเร็วที่ไหนลูกความเร็วที่ข้างล่างสไลด์ครับโอเคถูกต้องเราจะมีสติเนาะนะครับเขาบอกว่าไฟล์นะครับที่อาจารย์บอกว่าไปดูก่อนว่าโจทย์มันถามอะไร Find the child speed at the bottom of the slide ก็คือหาความสปีดแปลว่าอัตราเร็วเนาะอัตราเร็วของเด็กคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับที่เขาเล่นสไลด์ที่จุดไหนลูกอาจารย์ให้จุดนี้เป็นจุดที่1ให้มีจุดจะได้เป็นตัวเลขอ้างอิงถูกตัวนี้เป็นจุดไม่เอาใหม่อันนี้เป็น1ตัวนี้เป็น2ให้หาความเร็วที่ bottom เนาะ bottom แปลว่าใต้ตูดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เป็น v แล้วกัน v ที่ด้านใต้ด้านที่ตกมาจุดปลายของสไลด์จุดที่2ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนตามทันเนาะก็คือหาความเร็วตรงนี้นะครับถามว่าอาจารย์
มันความเร็วเป็นศูนย์ไหมมันหยุดนิ่งหรือเปล่าตรงนั้นนะครับ ไม่ศูนย์นะลูกตรงจุดนะเนาะจุดที่เขานะครับ จุดปลายของสไลเดอร์ครับก็คือยังมีความเร็ว แต่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่เขาหยุดอยู่ตรงนั้นนะลูกพอณจุดนั้นเขาก็ยังถลายไปต่อก็คือยังมีความเร็วอย่าไปเข้าใจผิดว่าแบบตรงจุดนั้นเป็นจุดปลายปุ๊บแล้วจะเป็นศูนย์จุดเริ่มต้นที่เราคิดก็อย่าคิดว่ามันเป็นศูนย์ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าจากจุดนี้ทีนี้มาต่อนะลูกเขาบอกว่า release from the rate from rate อันนี้สำคัญนะครับอาจารย์จะมีคำศัพท์แล้วก็คำแปลให้คำว่า rate ของอาจารย์ตัวนี้จะแปลว่าหยุดนิ่งเมื่อกี้ที่เพิ่งพูดไปเลยว่าแสดงว่าเขาอะไรครับเริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งจากไหนลูก the top of the water slide ฮัลโหลทุกคนคำถามตอบอาจารย์ได้ไหมว่าจุดที่หนึ่งจากจุดหยุดนิ่งความเร็วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกตอบ0ครับแน่นอนเพราะมาจากจุดนิ่งเนาะจำคำนี้ไว้ด้วยคำว่า rest เคยได้ยินคำว่า RIP เนาะrest in peace นะครับแปลว่านะครับจงไปสู่คติrest ก็คือหยุดนิ่งนะครับสุคติหยุดนิ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น v ตรงเริ่มต้นนะครับ v ตรงเริ่มต้นอาจารย์ให้เป็น v 1ก็ได้เท่ากับ0ได้เนาะนะครับความสูงนะครับเขาบอกมาเรียบร้อยก็คือมีค่าเท่ากับ 8.5 เมตรเราก็เขียนไปถามอาจารย์ทันไหมลูกฮัลโหลโอเคเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเอาอีกแล้วลูกเจออีกแล้วเนาะคำนี้ assume นะครับแปลว่ากำหนดหรือว่าสมมติใช้คำว่ากำหนดแล้วกันกำหนดให้ว่า the slide is frictionless แปลว่าอะไรนะเราแปลกันบ่อยมากจำได้ไหมมีแรงสะท้านไหมลูกฮัลโหล ไม่มีครับ ไม่มีแรงสะท้านไม่มีแรงสะท้านก็สบายเลยนะครับก็สบาย no friction ไม่ต้องเอาแรงสะท้านอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้เราก็ต้องตั้งสตินะครับก่อนสตาร์ทมีตัวแปรอะไรบ้างที่เขาเขียนมาที่เขาบอกเรามามีอะไรบ้างลูก1 v 1เท่ากับ0อะไรอีก s เท่ากับ 8.5 เมตรมีอะไรอีกลูกตัวแปรอะไรบ้างที่เขาบอกมาฮัลโหลVB สิ่งที่เราต้องการหาก็คือ V ที่ bottom คิดว่ามีอะไรอีกที่เราควรจะรู้เองอะลูกมีอะไรลูกมีมวลครับ มีมวลโอเคถูกต้องแต่บอกไหมว่าเท่าไหร่ดูบอกไม่บอกไม่บอกเนาะก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ question mark ไว้ก่อนG คิดว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงเขาด้วยความเร่ง G ไหมลูกดึงเขาลงไหมลูกมีไหมลูกฮัลโหลจบไปเลยว่ามี 9.81 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะฉะนั้นเรารู้พารามิเตอร์ต่างๆพวกนี้แล้วใช่ไหมเราไปเปิดหน้าเมื่อสักครู่เราควรจะใช้สูตรไหนลูกมาใช้ในการคำนวณไปเปิดให้พวกเราไปเปิดเองเดี๋ยวมาบอกอาจารย์จะรออยู่หน้านี้ฮัลโหลใครตอบได้แล้วใกล้เคียงอาจารย์ก็จะจำชื่อไว้นะครับให้ตัว Microsoft Teams มันจำไว้ในการบันทึกวิดีโอฮัลโหล
ฮัลโหลส่วนไหนดีลูก พลังงานสักโน้มถ่วงก็ มีโอเคเขียนมาก่อนเลยลูก UG เท่ากับ MGH โอเค1 คนมีอะไรอีกคิดว่ามีพลังงานจนไหมลูก นี่ครับ K เท่ากับอะไรลูก1/2 1/2 MV ครับ คิดว่ามีพลังงานสักยืดหยุ่นไหมลูกมีไหมสัก ไม่มีครับ ก็ตัดมันทิ้งไปเนาะมีอะไรอีกสูตรเมื่อกี้ที่ให้ไปสูตรตั้งต้น2 ดอกจันไม่ต้องเอามานะเพราะว่านั่นคือเป็นสูตรตั้งต้นความสัมพันธ์ระหว่างงานแล้วก็พลังงานสักตัวเนี้ยที่บอกว่าเดลต้า U เท่ากับลบ W เนี่ยอันนี้ความสัมพันธ์อันนี้เป็นที่มาไม่เอาอย่าเอามาแล้วจะมีแค่2 อันนี้ปะหมดยังลูกหมดแล้วเนาะเหมือนจะหมดแล้วเนาะทุกคนดูนะพลังงานจนมีกี่พลังงานจนลูกดูมันมีกี่ความเร็วที่เราดูจากรูปหาดูฮัลโหล 2 ครับ มีเนาะมี K อะไรครับ K1 กับ K2 พลังงานศักดิ์มีกี่พลังงานศักดิ์ลูกมีเหมือนกันมีอะไรครับพลังงานศักดิ์1กับศักดิ์2 U1 กับอะไรครับ U2 เนี่ยอาจารย์ใบ้ให้ขนาดไหนแล้วลูกมี K1 มี U1 มี K2 มี U2 คิดว่าสูตรไหนน่าจะมาใช้ได้ง่ายที่สุดลูกไปดูหน้าก ฎอนุรักษ์พลังงานครับ ถูกต้องกฎอนุรักษ์พลังงานว่าอย่างไรทุกคนตอบพร้อมกันตอบในใจก็ได้ถ้าไม่เปิดไมค์พูดอะไรลูก K1 บวก K1 บวก V1 เท่ากับU1 K2 บวก U2 ครับนั่นเองตรงนี้ใครตามไม่ทันบ้างอันดับแรกนะครับโจทย์ถามอะไรให้รู้ก่อน2เขียนพารามิเตอร์ออกมาก่อนลูก3อันนี้คือสอนการทำโจทย์แล้วนะไม่ทฤษฎีก็คือสอนไปก่อนนั้นเนี่ยแต่ทีนี้หลักการทำโจทย์เราจะต้องไล่สเต็ปอย่างไรสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดมนิดนึงจะหมดแรงจะเป็นลมโอเคเดี๋ยวจะจบแล้วอาจารย์เอาตัวอย่างตัวนี้ตัวอย่างสุดท้ายได้ไหมK1 บวก U1 เท่ากับ K โอ้ยเมื่อกี้ยกมือดีใจเลยลูก raise your hand เกิดอะไรลูกอาจารย์จบตัวนี้ก็เราก็จะไม่ได้เรียนต่อเลยลูก K1 บวก U1 เท่ากับ K2 บวก U2 ก็คือกฎอนุรักษ์พลังงานหรือ conservation of energy เนาะกฎอนุรักษ์พลังงานภาษาอังกฤษว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาเอาเลยแล้วกันเอาอะไรลูก K1 มีความเร็วไหมลูกเขียนมาก่อนพลังงานจนทุกคนตั้งสติ1/2 m ก็มี m เดียวเนาะ v ตรงนี้ต้องเป็น v เลยลูก v1 ยกกำลัง2ตรงนี้ตามทันใช่ไหมบวกพลังงานศักย์โน้มถ่วงลูกเพราะว่ายืดหยุ่นไม่มีไงก็เอาเฉพาะโน้มถ่วงมา U1 ของเราตรงนี้สุดว่าไงลูก m g อะไรลูก h1 ตรงนี้ใครตามไม่ทันบ้างได้เนาะไปต่อนะไปต่อนะเคส2ก็คืออะไรครับ1/2 m v2 ยกกำลัง2บวก m g s2 เ
ทุกคนตั้งสติ มาดูด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายของอาจารย์ v1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเราเริ่มจากหยุดนิ่งเป็นค่ามีค่าเท่ากับฮัลโหล0ใช่ไหมฮัลโหล ใช่ครับ m ติดไว้ก่อน g ติดไปก่อน h1 h1 ของอาจารย์ทีนี้มาดูความสุขกันนิดนึงเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะให้เราดูนะครับจุดเริ่มต้นของอาจารย์นะครับว่าถ้าเรายืนอยู่บนข้างบนสุดนะครับข้างบนสุดแล้วให้ข้างล่างเป็นจุดนะครับที่วัตถุตกออกมาเก็ตเนาะเพราะงั้นตัว h1 ของเราตรงนี้นะครับมันก็คือความสูงตรงนี้เราเทียบจากตรงไหนจากจุดเริ่มต้นปุ๊บตกลงมาข้างล่างตามทันไหมพลังงานศักย์นะครับถ้ามันตกลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นความสูง h นั่นเองได้ละด้านซ้ายใครไม่เข้าใจบ้างทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์ได้เนาะด้านขวาของเรา1/2 m v2 รู้ไหมลูกฮัลโหลก็คือสิ่งที่เราต้องการหาใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ก็หา vb เนาะจุดไคลแม็กซ์ของเราคือตรงนี้ทุกคนตั้งสติพลังงานศักย์จุดที่2เด็กผู้หญิงคนนี้เขาตกลงมาข้างล่างละตกมาตรงนี้ละมีความสูงไหมลูกถ้าจุดนี้เป็นจุดอ้างอิงฮัลโหล ไม่มีครับ เนาะแสดงว่าความสูงเป็นเท่าไหร่ลูก 0ครับ S2 ของเรามีค่าเท่ากับ0จุดเดียวกันกับจุดที่ตกลงมาคือไม่มีความสูงนึกภาพตามให้จะออกนะลูกเขาสไลด์ปุ๊บใช่ไหมลูกเพราะงั้นตัวเนี้ยมาจุดที่พื้นตัวเนี้ยแสดงว่าความสูงไม่มีละเราเลยให้เป็น0คูณอะไรก็ได้0แน่นอนใกล้แล้วลูกอีกนิดเดียวคุณแม่อย่าเพิ่งหิวข้าวนะถ้าจะไปกินข้าวนอกบ้านกันนะครับสมการนี้เราสามารถแก้ได้ไหมอะไรตัดกันได้นะซ้ายกับขวาทุกคนดูตัวแปรเดียวกันที่มันไม่บอกมาแต่ว่าตัดได้ดูตอบได้ไหมลูก M ครับ ตัดเลย ตัดนี้คือไม่ใช่ตัดเป็น0นะลูกก็คือมันหารกันเหลือ1เพราะฉะนั้นเราย้ายข้างหาสมการ v b จะเท่ากับยกกำลัง2เท่ากับ2 g h ก็เลยได้ว่า vb จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก square root อะไรลูก2 g h ทุกคนสังเกตได้ว่ากฎอนุรักษ์พลังงานบอกแค่ความสูงมาอย่างเดียวเราสามารถคำนวณหาค่าความเร็วที่จุดปลายได้เลยนะเห็นปะความมหัศจรรย์ของสูตรฟิสิกส์นะครับเพราะฉะนั้นบอกแค่ความสูงอย่างเดียวเนี่ยนะเรารู้เลยว่าจุดปลายความเร็วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยไปเอาเนี่ยเราลองไปเล่นสไลเดอร์แถวแบบ Dreamworld ก็ได้ลูกแล้วไปคำนวณเนี่ยหาค่าความเร็วตอนที่เราตกออกมานะครับจากสไลเดอร์เราก็เลยเอา2มาคูณกับ 9.81 คูณกับความสูงคือเท่าไหร่ลูก 8.5 กดเครื่องคิดเลขลูกกดเครื่องคิดเลข
ได้คำตอบเท่าไหร่ครับฮัลโหล 12.91 ครับ 12.91 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ตรงนี้ก็คือ 12.91 เมตรเปอร์เซกนั่นเองพอในกภาพออกเนาะว่าจะคำนวณอย่างไรทำโจทย์อย่างไรซึ่งตัวนี้สำคัญนะครับเรื่องกฎอัตราพลังงานนะครับก่อนที่จะเลิกลากันไปนะครับเรามาดูควิซอาจารย์จะยังไม่ปิดห้องนะแต่ว่าจะให้เราทำควิซแล้วก็ใครสงสัยอะไรนะครับก็สามารถถามได้นะครับว่าควิซข้อนี้นะครับจะอันนี้จดทันไหมลูกฮัลโหลจดอยู่ไหมเดี๋ยวว่าอาจารย์หนูไป จ แล้ว ด กัน ทันค่ะทันค่ะ เข้านิทาไปแล้วค่ะทีนี้มาดูควิซนะครับซึ่งอาจารย์จะเปิดโอกาสให้พวกเราถามได้ควิซจะมีอยู่ด้วยกันเอาข้อไหนดีวะอันนี้จะยากไปไหมไม่เอาข้อนี้เพราะงั้นอันนี้จะโยงกลับมาที่เรื่องงานเนาะเรื่องงานนะครับไม่ใช่พลังงานแล้วนะเรื่องงานอันนี้จะเป็นควิซข้อแรกของวันนี้ควิซข้อแรกนะครับส่วนเอาควิซข้อเดียวพอแล้วเนาะข้อเดียวพอละเดี๋ยวที่เหลือทำเป็นการบ้านนะทำก็ทำส่งมาแล้วก็อาจารย์ให้เฉลยแล้วกันว่าการบ้านนะเอาไปอ่านไม่สอบทุกคนควิซข้อที่1นะครับให้ทำนะครับแล้วก็ส่งก่อนกี่โมงดีครับเที่ยงคืนกี่โมงดีหรอเที่ยงคืนปรบมือเลยนะครับทีนี้ส่งก่อนเที่ยงคืนก็ได้แต่ว่าอาจารย์ขอช่วยพวกเรานิดนึงนะครับมาช่วยกันแปลโจทย์ก่อนจะไกด์ไลน์ให้ก่อนนะว่าจะทำอย่างไรก่อนที่จะเลิกลากันแล้วก็นะครับไปทำควิซก่อนส่งก่อนเที่ยงคืนทุกคนมาดูเพราะงั้นให้ความร่วมมือกับอาจารย์ด้วยนะครับเพราะว่าจะแปลให้แล้วเราจะได้ทำได้ง่ายนะครับเขาบอกว่าห้องลิฟต์นะครับก็คือตัวลิฟต์นั่นแหละนะครับมีมวลเท่ากับ500กิโลกรัม descending คือเคลื่อนที่ลงเนาะเคลื่อนที่ลงนะครับด้วยความเร็วเริ่มต้นเท่ากับ 4.0 เมตรต่อวินาทีจดไปโดยมีตัวไหนลูกดึงไว้ก็คือตัวสลิงหรือว่าเชือกไม่ใช่เชือกคือสลิงแล้วกันโอ้ยไปแล้วก็คือสายเคเบิลตัวดึงนะครับคือตัวไหนลูกก็คือตัวนี้เป็นทีเราให้เป็นแรงตึงเชือกแรงตึงสลิงทีโดยนะครับมันเคลื่อนที่ลงด้วยเท่าไหร่ลูกความเร่งเท่ากับ g หารด้วย5ก็คืออะไรครับ 9.81 หารด้วยอะไรครับ5แค่นั้นเองเมตรต่อวินาทีกำลัง2โอเคไหมตรงนี้แปลโจทย์ได้ละคำถามอันแรกทุกคนดูช่วยกันช่วยอาจารย์แปลหน่อยเราจะได้จบแล้ววันนี้เพื่อนจะได้ทำได้ถามว่าอะไรลูกแปลให้ลูก งานจากแรงโน้มถ่วงครับ
งานที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงทุกคนจดไปว่า W ที่เกิดจาก G เท่ากับต่อได้ไหมทุกคนเขียนลอกสูตรนี้ไปมันจะเฉลยแล้วนะเนี่ย F G ดอทกับ D ซึ่งเท่ากับ F ห้อย G D cos เซตาตรงนี้ตามทันไหมลูกอันนี้ข้อ A ข้อ B ทำอะไรลูกข้อ B หาอะไรครับ W T หางานที่เกิดจากอะไรครับแรงตึงเชือกสูตรว่าไงลูกก็สูตรเดิมเป็นอะไรลูกแรงตึงเชือกก็คือ T ดอทกับ D มันคืออะไรลูก TD cos เซตาตรงนี้ตามทันเนาะข้อ C work done net work done net work done คืออะไรนะลูกยังพอจำได้ไหม net work done คืองานรวมtotal มันจะซ้ำกันไหมกับ T ตัว B นะครับอาจารย์เขียนเป็นงาน total ซึ่งเท่ากับมีกี่งานลูกนะตอนนี้ที่เรารู้มีกี่งานลูกมี2 งานครับ ก็จะเป็น WG บวก WT คือให้ขนาดนี้แล้วนะถ้าทำต่อไม่เป็นก็ไม่อาจจะไม่รอดละการสอบนะครับอันที่3ไม่ใช่อันที่3ข้อ D ถามอะไรครับ kinetic energy คืออะไรหรอก at the end ด้วยนะ at the end คืออะไรนะพลังงานจนที่ปลายว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตามกันเนาะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับสมมติว่าเราให้จุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดที่1 VI จุดที่2เป็น VF เพราะงั้นเขาถามว่าตรงจุดเนี้ยพลังงานจนเท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเคก็จะเท่านี้เนาะหมายถึงว่าคำถามที่เขาถามมา4ข้อส่วน free body diagram เขาเขียนให้เราเรียบร้อยแล้วถ้าใครไม่เข้าใจว่าเขียนอย่างไรก็ต้องไปทำความเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาเขียนออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งทุกคนเขียนได้อาจารย์ว่าสอนมาถึงขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นควิสอันแรกที่จะต้องส่งก่อนเที่ยงคืนส่วนข้อที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์เลือกให้ว่าตัวไหนจะเป็นการบ้านเนาะเพราะฉะนั้นการบ้านก็จะตามไปภายหลังใครมีคำถามอะไรไม่รู้ให้ถามได้ตอนนี้ก่อนเลิกลากันสรุปคือเป็น5 โมงจริงด้วย4 ชั่วโมงนะครับนั่งกันเต็มที่เต็มกำลังตั้งแต่บ่ายโมงฮัลโหลมีคำถามอะไรไหมลูกอาจารย์เดี๋ยวมีการบ้านอีกทีใช่ไหมคะใช่จะมีการบ้านให้ลูกการบ้านก็จะเยอะหน่อยเนาะไปฝึกทำนะครับมีเวลาพรุ่งนี้นะครับเรียนทฤษฎีจากอาจารย์แล้วก็ทำโจทย์จากอาจารย์บางส่วนแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีพี่เข้ามาติวเนาะเราก็เข้าด้วย C501 เดี๋ยวอาจารย์ประกาศพี่วินก็ประกาศแล้วนี่ในกลุ่มไลน์นะ C501 เริ่ม5 โมงนะครับโอเคเนาะมีคำถามอะไรไหมลูกทั้งหมดเลยของวันนี้ออนไลน์อาจจะแบบหลับกันไปบ้างอะไรกันไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เอาวิดีโอตรงนี้นะครับที่บันทึกไปโพสต์เพื่อไปดูย้อนหลัง
และมีคลิปเก่าๆที่เคยสอนย้อนหลังไว้ แล้วก็มีคลิปติวเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราไปศึกษาทบทวนได้เนาะนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคำถามอะไร อันนี้ส่งเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวให้เช็คอินนะครับเช็คเอาท์ดีกว่า ให้เราเช็คเอาท์ก่อนออกดีไหมเก็บคะแนนเช็คเอาท์อีกรอบสำหรับใครที่นั่งทนฟังอาจารย์นะครับเช็คเอาท์เก็บคะแนนอีกรอบแล้วก็เลิกลากันแล้ววันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครั้งหน้าก็มีโอกาสได้เจอกันหลังไม่ใช่หลังมิดเทอมนะก็คือต้องเป็นฟิสิกส์2เลยนะเพราะว่าครั้งนี้เราน่าจะเจอกันครั้งสุดท้ายสำหรับเทอม1เนาะใครอยากเรียนกับอาจารย์อีกรอบก็อาจจะมาลงเรียนอีกรอบนะครับในเทอม2ถ้าเราตกโอเคเนาะถ้าไม่มีคำถามอะไรเราก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตั้งเช็คเอาให้พวกเรานะครับแป๊บหนึ่งนะสักครู่เช็คเอาท์check out of the class โอเคให้เวลา15 นาทีเหมือนเดิมโอเคกรุณาอันนี้ไม่ใช่เช็คอินนะลูกเช็คเอาท์โอเคงั้นก็ถ้าไม่มีอะไรเราเช็คเอาท์แล้วก็ออกได้แล้วก็ตัวนี้ก็ทำส่งอาจารย์ภายในเที่ยงคืนนี้โอเคจ้ะไม่มีคำถามอะไรแล้วเนาะบ๊ายบายนะฮัลโหลทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับเมื่อได้เจอกันนะครับ stop recording